ภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติเกาหลีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2024 พร้อมภาพสะท้อนความเชื่อเรื่องอาเพศจากสุสานหรือทั้งหมดนี้มันมีอะไรมากกว่านั้น 이런 데는 절대 사람이 누워있을 자리가 아니야. 딱 보니 묘바람입니다. 악지 중에 악지란 말이다. 관부 매혹지의 질천불 수호인신 연기 가세 자해 육십갑자 종불화생 위아도제 복입 전문이라. 내 꼬르구나! 저게 사람감 맞아? 판에서 뭐가 나왔다고 이 사람아! 뭐가 나왔다고 거기서 겁나 험한 게 유세차임이 ช่องของเรามีเมมเบอร์แล้วนะ ใครอยากซัพพอร์ตค่าขนมช่องจิ้มสมัครได้เลยหรือจะกดแต้งใต้คลิปหรือจะโดเนทผ่านลิงก์ในเม้นต์ปักหมุดก็ได้แต่แค่ทุกคนเข้ามาดูคลิปมากดไลค์มากดแชร์มาเม้นต์คุยกันแค่นี้ก็ถือเป็นการซัพพอร์ตช่องแล้วขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีทุกคนสโมนะครับก่อนอื่นต้องขอโทษก่อนเพราะว่าที่ผ่านมาลงคลิปห่างมากช่วงนี้ติดภารกิจเยอะแยะมากมายก็วันนี้เรามาถึงคิวของหนังเกาหลีเรื่องนึงที่ผมชอบมากชอบแบบชอบคือเรื่องนี้กะจะหยิบมาวิเคราะห์นานแล้วแหละแต่เห็นว่ามันมีหลายช่องทำกันไปแล้วบวกกับข้อมูลมันกระจายมากแล้วมันมีหลายเอลิเมนต์ที่เราสงสัยแล้วผมก็คิดว่าทุกคนน่าจะสงสัยแบบเดียวกันก็ผมพยายามหาข้อมูลมาให้ละพยายามหามุมมองใหม่ๆมาเล่าให้ทุกคนฟังกันแต่ก่อนจะไปเริ่มถ้าวันนี้ใครเจอกับแบดเดย์มาใครรู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวผมก็อยากให้สิ่งนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนใช่เด้ คือที่หายไปเนี่ยไปทำธุระที่เพชรบูรณ์มาขากลับก็แวะคาเฟ่และข้างหลังมันจะมีเหมือนน้ำตกอ่ะก็เลยพาโคโรลงไปเล่นจะดูหน้าน้องมีความสุขมากเรียกก็ไม่ยอมขึ้นด้วยนะก่อนไปเริ่มขออีกอย่างหนึ่งช่องเราเปลี่ยนชื่อเป็นมิติจิตวิญญาณแล้วนะบอกไว้เผื่อใครยังไม่รู้ก็อีส้มโอคนเดิมนี่แหละวันนี้ Exuma ชื่อไทยคือขุดมันขึ้นมาจากหลุมส่วนเกาหลีเขาจะใช้ชื่อว่าพามโยมันก็เป็นความเชื่อหนึ่งที่เป็นการขุดศพขึ้นมาเพื่อที่เราจะย้ายไปฝั่งที่ดีกว่าเดิมแล้วตามความเชื่อทำไมต้องขุดทำไมในหนังมันถึงดูเป็นเรื่องใหญ่มีพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังพามโยหรือ Exuma ขุดมันขึ้นมาจากหลุมเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเมื่อปี 2024 กำกับโดยคุณชางเชฮยอนเรื่องเริ่มต้นเมื่อครอบครัวเศรษฐีชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่ใน LA ได้ว่าจ้างให้ร่างทรงอย่างฮวาลิมแล้วก็บงกิวมาคลี่คลายเหตุการณ์ประหลาดที่คนในครอบครัวเผชิญซึ่งตัวฮาวาลิมเองก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันต้องเกี่ยวกับยศบารัมหรืออาเพศจากสุสานซึ่งก็คือหลุมฝังศพของบรรพบุรุษในตระกูลที่ถูกฝังอยู่บนเขารกร้างห่างไกลผู้คนในเกาหลีวิธีแก้ก็คือการทำพามโยหรือการขุดศพขึ้นมาเพื่อย้ายไปฝังที่ทำเลใหม่ที่เหมาะสมหรือไม่ว่าจะเป็นการเผานั่นทำให้ฮาวาลิมกับบงกิวต้องพึ่งคิมซังด็อกสินแสที่รู้เรื่องทำเลสุสานทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วก็โกยองกึนสับปะเหร่อผู้รู้วิธีการจัดการกับศพแต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ทำเลที่ดูเลวร้ายในแทบทุกมิติของศาสตร์ฮวงจุ้ยกลิ่นอายแปลกๆในป่ารวมไปถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นตามมาสุดท้ายแล้วความจริงที่ซ่อนอยู่ในหลุมศพนี้คืออะไรกันแน่คือหนังเรื่องนี้เปิดตัวในเกาหลีแรงมากยอดตั๋วตลอดการฉายจนถึงช่วงที่เข้าไทยปาไป10 ล้านกว่าใบละหมายความว่าคน10 ล้านคนในเกาหลีใต้แห่กันซื้อตั๋วเข้าไปในโรงเพื่อดูหนังเรื่องนี้เอาจริงตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจมันมากเห็นหน้าหนังก็ยังงงอยู่ว่ามันเกี่ยวกับอะไรกะจะดูจนออกโรงผมก็ไม่ได้ดูเพิ่งมาได้ดูเมื่อไม่กี่เดือนก่อนนี้เองและด้วยความที่ปริศนาลึกลับของมันก็เลยทำให้ชอบมากถึงมากที่สุดและต้นไอเดียของภาพยนตร์เรื่องนี้ส่วนหนึ่งมาจากประสบการณ์ของตัวผู้กำกับเองคุณชางเชฮยอนบอกว่าตอนเด็กๆเขาก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งแถบชนบทและแถวบ้านเขามันจะมีสุสานเก่าอยู่บนยอดเขาอยู่หลังบ้านพอดีเลยพอสักประถมก็เกิดการรื้อถอนออกเพราะต้องสร้างถนนวันที่รื้อสุสานเขาก็ไปดูปรากฏว่าก็เห็นคนทำพิธีแปลกๆมีเจ้าหน้าที่กำลังขุดศพขึ้นมาด้วยความที่สุสานมันเก่ามันก็มีทั้งศพที่อายุหลัก10ไปจนถึงหลักร้อยปีเขาก็บอกว่าเขาจำความรู้สึกพวกนั้นได้ความสงสัยความลึกลับความน่าตื่นเต้นไอจังหวะที่โลงอายุ100 ปีถูกขุดขึ้นมามันให้ความรู้สึกเหมือนเจาะเวลาหาอดีตก
ก็เลยหยิบเอาแมททีเรียลตรงเนี้ยมาเริ่มต้นในการทำหนังเรื่องนี้ส่วนพิธีกรรมในเรื่องผู้กำกับยืนยันว่าพิธีกรรมทุกอย่างที่เห็นอิงมาแบบ 100% นักแสดงเขาก็ต้องไปเรียนว่าเป็นร่างทรงเนี่ยต้องเป็นยังไงต้องพูดยังไงท่องคาถายังไงทำยังไงเพื่อให้ทุกอย่างมันออกมาสมจริงที่สุดแบบที่เราได้ดูกันขอไม่พูดพร่ำทำเพลงแน่นอนสปอยเลอร์เลิศไว้โตว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่พาร์ทของ Storyline คือใครดูเนื้อเรื่องเข้าใจแล้วไม่ได้อยากฟัง Storyline ต่อก็สามารถข้ามพาร์ทไปได้นะครับผมลง Time Stamp ไว้ให้หมดละหนังก็จะเปิดมาบนเครื่องบินซึ่งมีฮาวาริมกับบงกิวนั่งอยู่ทั้งคู่นั้นเป็นมูซกอินหรือแปลเป็นไทยก็คือร่างทรงแล้วก็กำลังบินไปที่ LA เพราะถูกว่าจ้างโดยพักจียงตระกูลร่ำรวยจากเกาหลีตระกูลหนึ่งซึ่งตอนนั้นเองแอร์สายการบินก็เข้ามาถามเราใกล้จะลงจอดแล้วรับไวน์เพิ่มไหมคะฮาวาริมก็บอกไม่เป็นไรค่ะแต่จริงๆแล้วฉันเป็นคนเกาหลีนะคะแอร์ได้ยินแบบนั้นก็ขอโทษขอโพยไปก่อนจะเดินกลับไปทำงานต่อคือคนที่ดูมาแล้วก็จะรู้นะว่าแกนหลักจริงๆของหนังเนี่ยมันพูดถึงอะไรซึ่ง opening scene นี้ก็ได้ฮินต์แล้วไกลๆแล้วว่ามันมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับความเป็นเกาหลีและความเป็นญี่ปุ่นอีกอย่างถ้าทุกคนได้ดูซับไทยจะเห็นนะครับว่าแอร์พูดญี่ปุ่นฮาวาริมก็พูดญี่ปุ่นพอเครื่องมาถึงเลขาของพักจียงเนี่ยก็มารับพวกเขาไปที่โรงพยาบาลให้ไปดูลูกของเขาที่มีอาการร้องไม่หยุดตั้งแต่เกิดที่นั่นแม่ของน้องก็อยู่ด้วยแล้วก็ดูไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไหร่เลขาก็บอกว่าเราใช้หมอเก่งๆทุกคนที่นี่แล้วแต่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ระหว่างนั้นฮาวาริมก็เริ่มเอามือจะหลดขมับแล้วก็ผิวปากเพื่อเริ่มจับสัญญาณของวิญญาณจังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้รวมไปถึงเสียงอะไรบางอย่างดังมาพร้อมกันก่อนจะหันไปบอกทุกคนว่าขออยู่กับเด็กสักครู่ปิดประตูปึ้งตอนนี้ในห้องมีแค่บงกิวกับเธอบงกิวก็เอาถุงเล็กๆเนี่ยมาวางบนอกน้องแล้วก็เริ่มท่องบทสวดพอสวดเสร็จฮาวาริมก็จัดการเดินไปดูม่านตาของเด็กพอแม่กับเลขาเข้ามาเธอก็หันไปถามว่าในครอบครัวเนี่ยมีใครอาการเหมือนกันไหมแต่ยังไม่ทันที่จะได้ตอบฮาวาริมก็บอกว่าพ่อเขาแล้วก็คุณปู่เขาได้ยินแบบนั้นเลขากับภรรยาเนี่ยก็มองหน้ากันคุยกันว่าเธอหมายถึงจียงกับพ่อเขาใช่ไหมพักจียงคือพ่อของเด็กส่วนพ่อของพักจียงก็คือปู่ของน้องเลขาก็ยืนยันว่าใช่ครับจากนั้นเขาก็ขับพาทั้งคู่เนี่ยไปที่บ้านพร้อมกับเสียงของฮาวาริมเป็น voice over พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในแสงสว่างและหันหน้าเข้าหาแสงเสมอโลกต้องมีแสงสว่างเราถึงจะมองเห็นคนจะเชื่อในสิ่งที่มองเห็นแล้วก็สัมผัสได้เท่านั้นโลกที่มีแสงสว่างแล้วก็ด้านหลังของมันนานมาแล้วที่ผู้คนรู้จักสิ่งที่อยู่ด้านหลังเรียกพวกมันไปต่างๆนานาพูดผีปีศาจยักษ์อสูรกายพวกมันริษยาและปรารถนาแสงสว่างเสมอจนบางทีก็ข้ามฝั่งมานั่นคือตอนที่ผู้คนเรียกหาฉันจังหวะนั้นถึงบ้านละพักจียงก็เดินลงมาหาทั้งหมดคุยกันที่ห้องนั่งเล่นท่ามกลางเสียงโวกเวกโวยวายของพ่อของจียงเหมือนกับที่ฮาวาริมบอกเอาไว้ว่าจียงกับพ่อมีอาการเขาก็เล่าว่าพี่ชายเขาฆ่าตัวตายที่แผนกจิตเวชในโรงพยาบาลจากนั้นอาการมันก็มาที่เขาแล้วก็ไปที่ลูกเขาเวลาหลับตาผมจะได้ยินเสียงกรีดร้องและรู้สึกเหมือนมีคนมาบีบคอเสมอฮาวาริมก็บอกว่าฉันเห็นกูริมจาตั้งแต่เข้ามาที่นี่แล้วกูริมจาแปลว่าเงาในแง่ความเชื่อกูริมจาก็สื่อถึงบางอย่างที่ดำรงอยู่แล้วคอยหลอกหลอนกัดกินเธอก็บอกว่ามันเป็นกูริมจาของคุณปู่คุณเราเรียกว่ายศบารัมถ้าแปลตรงตัวก็คือลมจากสุสานแต่ในบริบทของความเชื่อนั้นจะหมายถึงอาเพศจากสุสานแล้วเธอก็พูดต่อว่าง่ายๆคือบรรพบุรุษของคุณกำลังโกรธเคืองก็เลยออกมาตามรังควานลูกหลานแบบที่กำลังเจออยู่นี่จียงได้ยินแบบนั้นก็อึ้งแล้วงี้ต้องทำไงครับฮาวาริมก็ตอบกลับมาใช้เงินค่ะฉันทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญแล้วเธอก็นึกไปถึงคนคนหนึ่งที่น่าจะช่วยได้ก่อนจะไปเล่าต่อขอตรงนี้นิดนึงก่อนหน้านี้ฮาวาริมพูดถึงการที่โลกมีแสงสว่างแล้วก็มีด้านหลังของมันก็คือเงามืดแล้วก็บอกว่ากูริมจาเนี่ยหรือเงาของคุณปู่กำลังตามรังควานตระกูลนี้อยู่ถ้าเราลองมองแบบมีนิ่งของมันดีๆเงาคือสิ่งที่อยู่ด้านหลังแสงสว่างเพราะฉะนั้นเงาของคุณปู่มันก็คือด้านหลังของคุณปู่ถ้าให้แปลไทยเป็นไทยก็คืออดีตของปู่ตั้งหากคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดถ้าเรามองดีๆผมก็คิดว่าหนังเนี่ยใบ้ความจริงจุดนี้มาให้เราแล้วจากนั้นหนังก็หันมาเล่าเรื่องของคิมซังด็อกสินแสที่รู้เรื่องทำเลสุสานเป็นอย่างดีแล้วก็โกยองกึนสับปะเหร่อที่รู้ทุกขั้นตอนของการจัดการศพทั้งคู่กำลังทำพามโยให้กับครอบครัวหนึ่งอยู่ก็เปิดโลงออกยองกึนก็เช็คไม่มีน้ำขังโลงสะอาดดีกลิ่นก็ไม่ได้เหม็นเน่าอะไรเราก็จะเห็นของใช้อะไรเต็มโลงไปหมดและซังด็อกก็เดินมาคุยกับคนของตระกูลว่าผมเนี่ยเป็นคนหาทำเลฝังศพให้แม่กับบรรพบุรุษคุณใช่ไหมทุกคนถึงยังได้แข็งแรงธุรกิจรุ่งเรืองดีขนาดนี้นี่จะให้ผมขุดอีกกี่รอบไอที่ตรงเนี้ยเป็นทำเลที่ดีที่สุดในอาชีพ40ปีของผมแล้วดูสิมีท่าทั้ง5ครบและนี่ก็ราคาถูกมากคุณไม่ต้องห่วงหรอกฝังกลับไปแบบเดิมนั่นแหละหัวหน้าตระกูลก็สงสัยแล้วทำไมท่านถึงมาเข้าฝันลูกๆผมล่ะคือตรงนี้
ถ้าเราฟังดีๆเนี่ยมันคือการปูพื้นฐานสั้นๆเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องการฝังศพของบรรพบุรุษเขาก็เชื่อกันว่าถ้าทำเลของสุสานดีคนในตระกูลจะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าเมื่อไหร่เกิดปัญหาขึ้นไม่ว่าจะมีน้ำมาขังมีรากต้นไม้มาชายพังมีสัตว์มาขุดแทะอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ยองกึนตรวจเช็คตอนเปิดโรงนั่นแหละคือถ้ามีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่ายศปารัมหรืออาเพศจากสุสานคนในตระกูลจะเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆอย่างครอบครัวนี้เขาก็บอกว่าลูกกับภรรยาเนี่ยฝันเห็นแม่ตลอดซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตระกูลของพักจียงนั่นเองทีนี้พอยองกึนเอากระดูกขึ้นมาเช็คก็พบว่ากระดูกทุกอย่างอยู่ครบแต่ฟันนะไม่มีซังด็อกเลยบอกว่ามีคนเอาฟันปลอมท่านไปตอนนี้ท่านหิวกินอะไรไม่ได้ปรากฏว่าหลานในตระกูลนั่นแหละเอาไปน้องก็บอกคิดถึงย่าอยากได้ของย่าเก็บเอาไว้บ้างทุกคนก็เข้ามาปลอบกันพอเสร็จงานทั้งซังด็อกกับยองกึนก็เข้ามาที่สำนักงานนั่งกินข้าวกันอยู่จนฮวาริมกับบงกิวเดินเข้ามาทั้งหมดไม่ได้เจอกันมา3 ปีซึ่งซังด็อกก็ดูออกบอกว่าได้กลิ่นอะไรไหมกลิ่นเงินเนี่ยลอยฟุ้งเลยฮวาริมก็เลยเล่าเคสของตระกูลพักจียงให้ฟังลูกคนโตทุกคนถูกผีตามรังควานเด็กแรกเกิดก็ด้วยแต่ไม่น่าจะถึงขั้นถูกสิงฉันมั่นใจว่ามันคือยศบารัมฝั่งบ้านของพักจียงที่ LA แม่ของเขาก็ถามว่าจะขุดศพปู่ขึ้นมาจริงเหรอมันผ่านมาเกือบ100 ปีได้แล้วนะนี่ลูกเชื่อพวกนั้นเหรอและคิดว่าลูกที่เกาหลีจะเห็นด้วยไหมล่ะจียงก็บอกเขาเป็น Head of Family แล้วผมเป็นคนตัดสินใจเองคือตรงนี้เราก็จะรู้แหละว่าฝั่งครอบครัวเนี่ยก็มีบางคนรู้สึกไม่ไว้ใจพวกฮวาริมสักเท่าไหร่ตัวจียงเองก็เหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่สิ่งเดียวที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ก็พอลูกพอลองมาทุกหนทางแล้วนี่คือเวสุดท้ายที่เขาจะทำได้พอถึงวันนัดหมายทุกคนก็มารวมตัวกันซังด็อกนั่งคุยอยู่กับจียงในรถกำลังถามข้อมูลต่างๆซึ่งจียงก็พูดขึ้นมาว่ารับปากผม2 เรื่องได้ไหมเก็บเรื่องวันนี้ทั้งหมดเป็นความลับแล้วก็เผาศพทิ้งทันทีที่เอาขึ้นมาเผาพร้อมโลงนะครับซังด็อกก็บอกต้องแจ้งสำนักงานเขตก่อนแล้วก็ต้องเปิดโลงเอากระดูกขึ้นมาตรวจทุกชิ้นด้วยถึงจะย้ายหรือเอาไปเผาได้จียงก็บอกว่าครอบครัวผมเนี่ยคัดค้านหนักมากผมเลยอยากรีบแต่ยังไม่ทันได้พูดจบซังด็อกก็บอกว่างั้นเราไปดูสุสานกันก่อนตรงนี้คนดูอย่างเราก็จะรู้สึกแปลกๆทำไมต้องรีบขนาดนั้นทำไมต้องเผาเลยไม่ต้องเปิดโลงทำไมไม่อยากให้ใครรู้เรื่องทั้งหมดก็พากันขับรถไปที่สุสานซึ่งอยู่ที่คังวันโดเป็นจังหวัดหนึ่งของเกาหลีใต้ระหว่างขับรถไปซังด็อกกับยองกึนก็คุยกันว่ามันแปลกๆในโรงมีอะไรอยู่หรือเปล่าจากนั้นสายตาของซังด็อกก็หันไปเห็นป้ายเป็นป้ายวัดที่ชื่อโพกุกซึ่งบนป้ายมันมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอยู่พอมาถึงสุสานก็เป็นภูเขาใหญ่มากไม่มีบ้านคนรกร้างต้นไม้เต็มไปหมดจอดรถแล้วก็ยังต้องเดินขึ้นไปอีกเข้าไปในป่าฮวาริมก็หันมาถามซังด็อกเคยเจอสุสานบนยอดเขามาก่อนไหมคะเขาก็บอกว่าไม่ค่อยมีหรอกอันนี้ก็เพิ่งมาครั้งแรกฮวาริมก็สงสัยไหนบอกเคยไปมาหมดแล้วมีที่ที่ไม่รู้จักด้วยเหรอซังด็อกเลยบอกขึ้นว่าฉันไปแต่ทำเลที่ดีนะจากตรงนี้แน่นอนยอดเขานี้ไม่น่าจะใช่พื้นที่มงคลสักเท่าไหร่แล้วมันมีอะไรแปลกๆซ่อนอยู่ตอนนั้นเองฮวาริมก็หันไปเห็นสุนัขจิ้งจอกพากันมามองพวกเขาตรงนี้หนังได้ทิ้งคำใบ้ไว้ให้เราอีกจุดหนึ่งตอนแรกสุดที่ฮวาริมไปหาเด็กน้อยและผิวปากตรวจสอบจากนั้นได้ยินเสียงเด็กร้องแล้วก็มีเสียงบางอย่างแทรกออกมาซึ่งเท่าที่ผมฟังเนี่ยมันเป็นเสียงเดียวกับเสียงร้องของสุนัขจิ้งจอกพวกนี้พอทั้งหมดเดินมาถึงก็พบว่าหลุมศพเนี่ยมันเป็นแค่กองดินสุ่มๆกันแล้วก็มีป้ายเล็กๆปักอยู่ซังด็อกก็ก้มลงไปหยิบดินเข้าปากแล้วก็บ้วนทิ้งก่อนจะเดินไปดูหลังป้ายหลุมศพที่ไม่มีแม้แต่ชื่อสลักไว้จากนั้นเขาก็หันไปถามจียงว่ารู้ไหมใครหาสุสานให้จียงบอกว่าเป็นพระชื่อดังสมัยนั้นเขาบอกว่าทำเลนี้ดีที่สุดแล้วเพราะคุณปู่สร้างคุณงามความดีเอาไว้ให้ประเทศพระคนนั้นฉายาคือกีซุนีตอนนั้นโจรมันเยอะเขาเลยทำสุสานไม่ให้สะดุดตานะครับคือซังด็อกเนี่ยดูออกเลยว่าหนักใจและกำลังคิดอะไรบางอย่างในหัวเดินกลับไปกลับมาไม่พูดอะไรก่อนจะเดินมาหาจียงบอกว่าผมรับงานนี้ไม่ได้แล้วก็เดินไปเลยอีก3 คนที่เหลือก็งงตามมาคุยกันในรถคือเงินมันดีมากตอนแรกดูก็อยากทำแล้วไงตอนนี้เปลี่ยนใจซังด็อกก็บอกว่าตลอด40 ปีที่ขายที่ดินสุสานมาเนี่ยที่ดินนี้คือที่ดินต้องห้ามไม่มีมนุษย์คนไหนควรถูกฝังอยู่ที่นี่ขืนเราเข้าไปยุ่งสุ่ม4สุ่ม5ได้ตายกันหมดแน่แล้วก็หันไปหาฮวาริมเธอเห็นจิ้งจอกนั่นแล้วใช่ไหมจิ้งจอกที่สุสานถือเป็นรางร้ายที่ดินผืนนี้มันเลวร้ายที่สุดในการทำเป็นสุสานแต่พักจียงด้วยความที่เขาไม่เหลือหนทางอื่นแล้วในการช่วยลูกเขาก็ตื้อต่อพาทั้งหมดมาที่บ้านเล่าให้ฟังเรื่องลูกบอกว่าก่อนหน้านั้นท้องมา2 รอบแต่ก็แท้งหมดไม่ทราบสาเหตุหันไปถามอาจารย์ว่ามีลูกไหมซังด็อกก็บอกว่าลูกสาวทำงานอยู่เยอรมันเป็นวิศวกรการบินซึ่งระหว่างที่คุยกันนั้นฮวาริมก็สังเกตเห็นว่าจียงเนี่ยนั่งมือสั่นอยู่ตลอดเวลาเป็นอาการที่บ่งบอกว่าคนคนนั้นกำลังเผชิญหน้าอยู่กับความเครียดแบบแสนสาหัสพักจียงก็ถามขึ้นมาเลยว่าช่วยลูกผมได้ไหมแต่ซังด็อกถามกลับว่าคุณปกปิดเรื่องบางอย่างกับเราใช่ไหมแล้วก็พูดตัวเลขออกมา 38.3417 128.3189 มันคือลองติจูดและติจูดที่สลักไว้ที่ป้ายหลุมศพนั่นผมไม่รู้หรอกว่าพระชื่อกีซุเนนั้นเป็นใครแต่มั่นใจได้เลยว่าเขามีเจตนาบางอย่างจียงได้ยินก็งงแล้วก็ยืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปิดบังอะไรแล้วก็ไม่รู้เรื่องพระกีซุเนนั้นด้วยซังด็อกก็ย้ำต่อว่าไอการย้ายสุสานบนที่ดินผืนนั้นเนี่ยมันเสี่ยงมากระหว่างนั้นฮวาริมมองรูปเด็กน้อยบนโต๊ะก่อนจะโพ่งขึ้นมาเราทำพิธีบูชายันกันเถอะเราทำไปพร้อมกับการ
ขุดสุสานก็ได้นี่คะตอนแรกซังด็อกก็ไม่อยากทำเพราะไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนแต่ฮาวาริมก็ยืนยันว่าถึงจะเป็นครั้งแรกแต่ตามทฤษฎีเนี่ยมันทำได้นี่คะสุดท้ายอาจารย์ก็ยอมพิธีที่กำลังทำนั้นเรียกว่าการส่งผ่านเคราะห์กรรมเราจะผูกคนที่เกิดปีกุล5คนเข้ากับหมูบูชายัน5ตัวซึ่ง5คนนี้จะเป็นคนขุดสุสานให้เราพลังงานชั่วร้ายในหลุมจะถูกส่งไปที่หมูพวกนั้นและฮาวาริมก็จะเป็นคนปัดเป่ามันออกไปวันนั้นอาของพักจียงก็มาร่วมพิธีด้วยซึ่งก็คือลูกสาวของปู่จียงหรือคนที่นอนอยู่ในหลุมนี่แหละฮาวาริมก็เริ่มแต่งองค์ทรงเครื่องท่องบทสวดตีกลองเต้นระบำตามแบบฉบับพิธีแล้วก็มีการใช้ดาบคู่คือซีนพิธีกรรมนี้เขาแช่เลยตั้งแต่เริ่มจนจบพอทำไปสักพักจียงก็เดินมาตะโกนว่าพามโยพร้อมกับเอาพลั่วเนี่ยทุบหลุม3รอบเป็นการส่งสัญญาณให้เริ่มขุดแล้วจากนั้นคนอีก5คนก็ขุดหลุมพอเจอโลงปุ๊บทุกอย่างก็หยุดมีผ้าสีแดงถูกคลุมเอาไว้เขียนด้วยอักขระบางอย่างสภาพโลงทำจากต้นสนมังกรเป็นลวดลายที่ดูรู้เลยว่าคนในโลงเนี่ยคนใหญ่คนโตจากนั้นทุกคนก็หามโลงเข้ารถเพื่อที่จะเอาไปเผาตามคำขอของพักจียงตอนนั้นเอง1ใน5คนที่ขุดหลุมเนี่ยเขาก็ลงไปดูว่ามีอะไรอยู่หรือเปล่าใช้พลั่วทิ่มๆไปลงไปในดินจนไปเจอเข้ากับงูตัวหนึ่งเล็กๆเลื้อยออกมาแต่ที่แปลกคือตรงหัวมันเนี่ยดูลุงลังเหมือนผมแต่คนนี้เห็นก็เลยสับไปกลางตัวเท่านั้นแหละงูก็พงกหัวขึ้นมาร้องกรีดเป็นหน้าของผู้หญิงผมยาวๆจังหวะนั้นเองฮาวาริมก็เริ่มสัมผัสได้ถึงอะไรแปลกๆแล้วฟ้าก็เริ่มครึ้มลมแรงจากนั้นฝนก็ตกลงมาทำให้ยองกึนกับซังด็อกต้องหยุดรถลงไปบอกจียงว่าวันนี้เผาไม่ได้แล้วเพราะถ้าเผาวันฝนตกวิญญาณคนตายจะไม่ไปสู่สุคติทำให้ทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจเอาศพไปไว้ในห้องดับจิตของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วแน่นอนว่าเป็นการจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้เข้าไปได้โดยไม่มีใครรู้เพราะจียงต้องการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับตอนไปที่โรงพยาบาลอาของจียงก็มาด้วยเขาก็บอกว่าผมจ่ายเท่าที่สมควรแล้วก็พูดเท่าที่สมควรด้วยครับคุณอาไม่ต้องเป็นห่วงฝั่งอาเองก็บอกว่าลองคิดเรื่องย้ายเขาไปสู่ศาลประจำตระกูลเถอะคืออาเนี่ยไม่อยากให้เผาแต่ดูเหมือนจียงจะดูคาในใจตอนนั้นเองซังด็อกด้วยความที่คาใจเนาะรู้สึกไม่ชอบมาพากลกับเรื่องทั้งหมดวันนี้เขาก็เลยขับรถไปที่วัดโพกุกที่เห็นตอนขามาเดินเข้าไปเจอกับหลวงพ่อที่นั่นบอกว่าเห็นสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยบนป้ายก็เลยแวะเข้ามาหน่อยหลวงพ่อเลยดูออกว่าเป็นซินแสแกก็บอกว่าที่นี่มันเก่าแก่มา100 กว่าปีแล้วเจ้าอาวาสที่ก่อตั้งวัดท่านมีชื่อเสียงในด้านฮวงจุ้ยน่ะซังด็อกได้ยินแบบนั้นก็เลยถามว่าเจ้าอาวาสที่ก่อตั้งวัดมีฉายาว่ากีซุเนะหรือเปล่าแต่หลวงพ่อก็บอกว่าไม่ใช่ท่านชื่อวอนบงว่าแต่โยมถามทำไมเหรอซังด็อกเลยพูดถึงเรื่องหลุมศพบนเขาหลวงพ่อก็บอกว่าเคยได้ยินเหมือนกันไอ้หลุมศพนั่นน่ะเห็นว่าเป็นคนใหญ่คนโตเขาก็ลือกันว่ามีสมบัติอยู่ในหลุมนั้นบางก็ว่าเป็นเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในโชซอนบางก็บอกว่าเป็นพระราชาที่ไม่มีใครรู้จักไอ้โจรขุดสุสานก็แห่มาที่นี่เต็มไปหมดบางคนก็ถูกจับตัวไปแล้วนะบางคนก็หนีไปฝั่งเกาหลีเหนือยังไม่ได้ลองขุดกันเลยมั้งสมัยนั้นคุมเข้มมากเข้าใกล้ยังยากเลยแล้วหลวงพ่อก็พาซังด็อกมาดูในโรงเก็บของบอกว่าเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ใช้ขุดยังกองอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ยอาจารย์ก็หยิบมาดูคือมันดูไม่เหมือนพวกจอบพวกเสียมที่เอาไว้ขุดได้แต่มันดูเหมือนหมุดบางอย่างที่ใช้ปักลงไปมากกว่าระหว่างที่ลงอยู่ในห้องดับจิตของโรงพยาบาลยองกึนก็ออกมาหาอะไรกินแถวนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ที่เขาไปยัดเงินกลับมาที่ห้องพยายามจะงัดเปิดโรงออกเพราะจากคำบอกเล่าของพระที่วัดโพกุกลือกันว่าในโรงมีสมบัติแน่นอนคนในพื้นที่แบบตะคนนี้ก็ต้องได้ยินข่าวลือนั้นก็เลยมางัดดูสักหน่อยมีสมบัติจริงเปล่าจังหวะที่กำลังงัดนี่แหละฮาวาริมกับบงกิวเดินเข้ามาพอดีเป็นจังหวะเดียวกันกับที่โรงถูกเปิดออกทำให้บางอย่างหลุดออกมาจนฮาวาริมสลบไปส่วนตานี่ได้เห็นแบบนั้นก็วิ่งหนีหลังจากนั้นฮาวาริมก็ถูกพามาที่ ER มีบงกิวยองกึนแล้วก็ซังด็อกอยู่ด้วยเธอก็บอกว่ามีบางอย่างออกมาจากโรงนั่นบางสิ่งที่ชั่วร้ายมากๆตอนนั้นเองที่ LA บ้านของพักจียงพ่อของเขานั่งรถเข็นอยู่ในห้องนอนชั้นบนก็มองออกไปนอกหน้าต่างจู่ๆก็เรียกว่าพ่อครับคือในหลุมเนี่ยเป็นปู่ของพักจียงเป็นพ่อของคุณพ่อจียงพอพ่อของจียงเห็นพ่อตัวเองมาก็มีเสียงของพ่อนั่นแหละเรียกบอกว่าจงซุนเปิดหน้าต่างให้พ่อหน่อยแน่นอนเขาเปิดซึ่งทันทีที่เปิดเราก็จะเห็นเงาสะท้อนผ่านกระจกว่ามันมีร่างของใครบางคนกำลังโซยกินอาหารบนโต๊ะอย่างหิวโหยแล้วก็อดอยากมานานจากนั้นผีพ่อก็มากระซิบข้างหลังที่นี่อุดมไปด้วยนมและน้ำผึ้งพ่อของแกทั้งหิวแล้วก็หนาวเหน็บจากนั้นผีเขาเอื้อมมือมาบีบหัวใจลูกจนตายตอนนั้นแม่ของจียงหรือภรรยาของตาคนนี้อยู่ชั้นล่างกำลังเปิดทีวีเต้นรำดื่มเหล้าปล่อยจอยซึ่งแน่นอนผีพ่อสามีก็มารำด้วยตัดกลับมาที่โรงแรมเดอะพลาซ่าที่โซลจียงเผลอหลับไปในอ่างน้ำซังด็อกก็พยายามโทรหาพลางขับรถไปด้วยแต่แน่นอนเขาไม่ได้ยินซึ่งฮวาริมบอกว่าให้อาจารย์เนี่ยไปหาจียงที่โซลทันทีเพราะเขากำลังตกอยู่ในอันตรายตรงนี้เราก็จะเห็นว่าพ่อของจียงลมพับไปแล้วส่วนแม่ก็โดนบีบคอนอนอยู่กับพื้นฮวาริมยังบอกอีกว่าวิญญาณนั้นถูกจองจำมา100 ปีลองเรียกหาใครก็ไม่เจอวิญญาณดวงนั้นมันมีแต่ความอาฆาตแล้วเขาต้องไปหาลูกหลานทุกคนแน่ๆค่ะตอนนี้ทั้ง3คนตัดสินใจที่จะทำพิธีเรียกวิญญาณกลับมาโดยให้บงกิวเป็นภาชนะฮวาริมก็เริ่มสวดบทสวดตีกลองแล้วก็ทำตามขั้นตอนสักพักวิญญาณปู่ก็มาเข้าจริงๆโดยมียองกึนเนี่ยคอยจับเชือกเอาไว้อีผีนี่ก็บอกฉันจะพาลูก
หลานฉันไปให้หมดแต่ยังไม่ทันได้คุยอะไรมากบงกิวก็อ้วกออกมาปรากฏว่าอีผีนี่ไปละเป็นจังหวะเดียวกับที่จียงสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องและซังด็อกก็โทรมาหาเขาพอรับสายเนี่ยปลายสายบอกว่าเขากำลังมีอันตรายผมใกล้ถึงแล้วกำลังขึ้นไปตอนนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเป็นเสียงซังด็อกเรียกให้เปิดทีนี้งงใครตัวจริงวะเนี่ยไอปลายสายก็บอกอย่าเปิดนะตอนนี้โรงปู่คุณถูกเปิดคุณต้องฟังให้ดีใจเย็นๆออกห่างจากประตูแล้วก็ไปเปิดหน้าต่างแล้วคุณปู่จะคุ้มครองคุณฟังแบบนี้ตอนนี้เรารู้แล้วไอ้ข้างนอกในตัวจริงแต่ด้วยความสับสนบวกตกใจเขาเลยทำตามไอ้จังหวะลังเลจะเปิดหน้าต่างอยู่นั้นในโทรศัพท์ก็ตะโกนออกมาบอกให้เปิดจากนั้นหน้าต่างก็เปิดออกเองทำให้วิญญาณของปู่เข้ามาสิงซึ่งซังด็อกก็ให้พนักงานเนี่ยไขประตูเข้ามาเห็นจียงยืนอยู่บนโต๊ะมองออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ทำท่าเคารพก่อนจะพูดคำสรรเสริญจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วก็อ้วกออกมานั่งพับลงไปกับพื้นจนซังด็อกบอกให้พนักงานเรียกรถพยาบาลฝั่ง3คนที่เหลือก็จัดการเอาโลงใส่กระบะจะเอาไปเผาเพื่อยุติเรื่องทั้งหมดยองกึนก็โทรหาซังด็อกบอกให้เขาขออนุญาตครอบครัวเขาด้วยตอนนั้นที่ห้องจียงเอาแต่กินน้ำไม่รู้หมดไปกี่สิบขวดคือกระดกไม่หยุดเลยแล้วก็พูดขึ้นมาว่าจิ้งจอกหักเอวเสือซังด็อกได้ยินก็งงแล้วจียงก็ค่อยๆหันหน้ามาคือคอบิดแล้วก็พูดต่อจิ้งจอกหักเอวเสือเลขาที่ยืนดูอยู่ก็อึ้งคอหมุนขนาดนั้นไม่นานคอเขาก็หักแครกกระแทกลงพื้นฝั่งลูกของจียงที่ LA ภรรยาก็บอกพยาบาลว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านแป๊บนึงติดต่อใครไม่ได้เลยพยาบาลก็โอเคเดี๋ยวเฝ้าลูกให้ซึ่งแน่นอนอีผีปู่มาหาหลานตอนนี้รถพยาบาลมารับตัวจียงแล้วซังด็อกก็บอกว่าให้เลขาเนี่ยโทรหาคนที่เหลือที่ LA แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็โทรติดต่อใครไม่ได้ตัวซังด็อกก็เลยโทรหาอาของจียงที่เกาหลีฝั่ง3คนไปขอใช้เตาเผากับคนรู้จักเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าโดนจับได้ตายแน่แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องทำเพราะตอนนี้หลานคนเล็กของตระกูลกำลังถูกเอาชีวิตซังด็อกเองก็พยายามอธิบายให้อาฟังแหละว่าพ่อของคุณเนี่ยกำลังไปหาหลานที่ LA เราติดต่อคนที่นั่นไม่ได้คุณต้องอนุญาตให้เราเผาโรงครับตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าอีผีเนี่ยมาเอามือวนๆที่ท้องน้องจากนั้นฮาร์ทเรทก็พุ่งหัวใจเต้นเร็วขึ้นแน่นอนถ้าทะลุกว่านี้ไม่รอดแน่ๆกระทั่งคุณอาก็ยอมให้เผาซังด็อกเลยบอกอีก3คนทันทีซึ่งยองกึนก็กดเตาเผาทันทีแล้วมันก็ได้ผลผีบรรพบุรุษค่อยๆหายไปเด็กรอดตายแต่จียงนั้นหัวใจหยุดเต้นไปแล้วเจ้าหน้าที่ก็พากันปั๊มแล้วคืนแห่งฝันร้ายนี้ก็จบลงมีวันหนึ่งซังด็อกเนี่ยไปหาชางมินคนที่เคยขุดสุสานวันนั้นที่เขาไปเจอเข้ากับงูประหลาดหัวผู้หญิงยองกึนก็บอกว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาป่วยหนักมากให้ซังด็อกแวะไปหาเขาหน่อยไปถึงก็คือโซมมากชางมินก็บอกว่าเขาฝันร้ายเห็นภาพหลอนหาหมอก็หาสาเหตุไม่ได้เขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะงูตัวนั้นให้ซังด็อกช่วยหาศพมันมาสวดมนต์ให้หน่อยเผื่อทุกอย่างจะดีขึ้นเห็นแบบนั้นก็เลยกลับไปที่ยอดเขาก็เจอพวกจิ้งจอกเหมือนเดิมมาแอบมองซังด็อกก็เริ่มขุดลึกลงไปอีกรอบจนเขี่ยไปเจอศพงูแต่พอเอามือปาดดูปรากฏว่ามันเป็นหัวผู้หญิงเล็กๆพอขุดลงไปอีกก็เจอเข้ากับอะไรบางอย่างใต้นั้นเป็นโลงศพที่ฝังอยู่ในแนวตั้งเห็นแบบนั้นก็โทรหาคนอื่นจนทั้งหมดเนี่ยมารวมตัวกันยองกึนบอกว่าบางทีถ้าดินถล่มมันก็อาจพลิกเป็นแนวตั้งได้แต่นี่มันใหญ่เกินไปหน่อยหรือเปล่าคือเทียบกับตัวแล้วเนี่ยมันใหญ่มากจนดูน่าสงสัยว่าข้างในนี้ใช่มนุษย์ไหมรอบโลงมีโซ่เหล็กหนามมัดรอบไปหมดเลยเหมือนไม่ให้ใครเปิดเข้าไปหรือบางทีอาจจะเป็นการกันไม่ให้อะไรออกมาวาริมเห็นแบบนั้นก็บอกว่าเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าค่ะแต่ซังด็อกก็ยืนยันว่าจะเอาออกมาก็เลยพากันขุดต่อตอนนั้นพวกสุนัขจิ้งจอกมามุงกันเต็มไปหมดเลยทั้งหมดออกแรงดึงลงขึ้นมาซึ่งมันใหญ่มากน่าจะยาวประมาณ2 เมตรได้ทุกคนขับรถหามลงนั้นไปที่วัดโพกุกหลวงพ่อก็เอาลงไปไว้ในโรงเก็บของเพื่อรอเจ้าภาพมาที่วัดจากนั้นฮาวาริมก็ขอข้าวเหนียวมาโรยรอบโรงแล้วก็เอาเลือดม้ามาป้ายเป็นเหมือนอาณาเขตรอบๆกระทั่งคุณอาของจียงมาถึงแกก็บอกแกไม่รู้เรื่องจริงๆไม่รู้ว่านี่คือโรงใครแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาฝังซ้อนแบบนี้ไม่รู้ว่าทำไมพ่อเธอถึงถูกฝังเอาไว้บนที่ไม่ดีบนยอดเขาซังด็อกก็เลยพูดขึ้นว่าเขาเนี่ยเห็นข้อความสลักไว้ที่ป้ายหลุมศพรองประธานคณะกรรมการที่ปรึกษากลางซึ่งก็คือตำแหน่งของปู่ตระกูลพักนี่แหละแล้วมันยังไงที่เกาหลีก็จะรู้กันดีว่าสมัยก่อนที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองฝั่งนั้นเขาได้สร้างสภาที่ปรึกษากลางขึ้นทำหน้าที่เป็นสภาที่ปรึกษาในการออกกฎหมายแล้วก็ออกนโยบายต่างๆเพื่อกลืนความเป็นชาติเกาหลีซึ่งการที่คุณปู่ของจียงได้ตำแหน่งนี้หมายความว่าเขานั้นได้แปลพรรคไปอยู่ฝั่งญี่ปุ่นในสมัยนั้นเป็นเหตุผลว่าทำไมจียงรวมไปถึงคนอื่นในครอบครัวไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้และที่ผ่านมาก็ไม่มีใครมาดูแลหลุมศพนี้เป็น100 ปีคือปล่อยเอาไว้แบบนั้นน่ะเพราะว่าอายสังคมกลัวคนอื่นรู้แล้วก็จะถูกตาหน้าว่าเป็นคนทรยศชาติก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผีปู่แค้นลูกหลานขนาดนั้นคุณอาแกก็บอกว่าถึงอย่างนั้นก็ยิ่งไม่เข้าใจว่าทำไมพ่อถึงถูกฝังไว้แบบนั้นเพราะพระกิซุเนะนั้นเป็นคนญี่ปุ่นชื่อจริงๆคือมุรายามะจุนจิเลยยิ่งไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นพวกเดียวกันแล้วทำไมถึงปฏิบัติกับพ่อเธอขนาดนี้ทั้งที่พ่อเธอก็ภักดีต่อจักรวรรดิญี่ปุ่นก่อนกลับอาก็บอกว่าจัดการกับโรงนั่นตามสมควรได้เลยคืนนั้นฮาวาริมก็บอกว่าให้เผามันดีกว่าความหมายของเธอคือจะเผาณตอนนี้แต่ซังด็อกก็บอกว่าจะเผาทันทีที่ฟ้าสางคือรอให้เช้าก่อนฮาวาริมก็ไม่ได้ขัดอะไรแต่เราจะเห็นเลยว่าสีหน้าของเธอนั้นดูมีอะไรบางอย่างที่กังวลอยู่
หลังจากที่ทั้งหมดกินอิ่มนอนหลับตกดึกคืนนั้นเองทุกคนนอนหมดละแต่ด้วยความคาใจฮาวาริมก็เลยโทรหาพี่สาวถามเรื่องมุรายามะจุนจิพี่สาวก็บอกว่านี่จำไม่ได้เหรอเมื่อก่อนอาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะมุรายามะจุนจินะเป็นนักพรตองค์เมียวจิ้งจอกในญี่ปุ่นเมื่อก่อนอาจารย์ก็เคยเจอแล้วท่านก็บอกว่าพลังของเขามหาศาลเกินกว่าจะเป็นมนุษย์เลยมั่นใจว่าเขาน่าจะเป็นปีศาจจิ้งจอกพอวางสายฮาวาริมก็บอกกับยายที่คอยคุ้มครองเธอมาตลอดยายคะหนูสังหรณ์ใจไม่ดีเลยตัดภาพมาที่หลวงพ่อกำลังจะปูที่นอนละแต่แล้วก็ได้ยินเสียงโครมครามแปลกๆเลยเดินไปดูฝั่งบงกิวเองแล้วก็ยองกึนเนี่ยนอนอยู่ก็เริ่มมีอาการแปลกๆคล้ายผีอำจนบงกิวลืมตาขึ้นมาก็เห็นหลวงพ่อในสภาพที่เปื้อนเลือดยืนอยู่บนตัวพูดซ้ำๆว่ามันเอาตับฉันไปมีคนเอาตับฉันไปพูดแบบนี้บงกิวเห็นแบบนั้นก็ใช้พลังวาดอะไรสักอย่างจนหลุดออกมาเขาก็เดินไปที่ห้องหลวงพ่อก็ไม่เจอใครไปที่โรงเก็บของที่มีไอ้โรงยักษ์นั้นตั้งอยู่มันก็ล็อกจังหวะนั้นเองมีเสียงหมูร้องโหยหวนมาเขาเลยเดินไปดูก็เห็นว่าน้องหมูกำลังแตกตื่นบางตัวก็กำลังกินซากอะไรสักอย่างอยู่ที่พื้นหันไปอีกทางเห็นร่างคนงานเนี่ยมันถูกยกขึ้นขยับไปมาแปลกๆเห็นงั้นก็รีบวิ่งออกไปทันทีซึ่งหนังก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีใครสักคนตัวสูงๆถือคนงานคนนั้นแล้วก็ฉีกจนหัวหลุดกระเด็นออกมาทีนี้บงกิวรีบมาคอเรียกฮาวาริมจังหวะที่เธอกำลังจะลงรถนั้นคุณยายก็มาจับเอาไว้เสมือนเป็นการเตือนทั้งคู่เข้ามาในห้องเก็บของปรากฏว่าโรงยักษ์ที่ตั้งอยู่นั้นมันมีรอยถูกแหวกออกเหมือนตัวอะไรสักอย่างออกมาแล้วก็พุ่งทะลุหลังคาออกไปพอรอบด้านถูกล้อมไว้ด้วยข้าวเหนียวกับเลือดม้าไงเลยออกไม่ได้ต้องพุ่งขึ้นข้างบนบงกิวก็บอกว่าผมว่ามันน่าจะอยู่ที่เล้าหมูฮาวาริมเลยสั่งให้ไปปลุกทุกคนเดี๋ยวนี้พอเขาวิ่งไปเธอก็ไปหยิบของบางอย่างออกมาจากโรงเป็นหมวกซามูไรโบราณขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นและไม่นานร่างยักษ์ก็เดินมายักษ์แบบยักษ์เลยเพราะมันสูงมากเป็นวิชวลที่น่าขนลุกมากคือตอนผมดูมันแบบตัวเหี้ยอะไรเนี่ยก็มันพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นบอกว่าสลักประตูถูกเปิดแล้วมีมนุษย์อยู่ที่นี่หรือข้ามาเอาหมวกของข้าฮาวาริมด้วยความไหวพริบเธอก็ก้มหัวลงรีบพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่เจ้าค่ะในท่านข้าไม่ใช่มนุษย์ข้าเป็นทาสรับใช้ท่านอิตาซามูไรก็ถามต่อได้เอาปลาอายุกับแตงมาให้ข้าหรือไม่ฮาวาริมด้วยความกลัวบวกกับตกใจยังไม่ทันได้ตอบอะไรผีมันก็ตะคอกกลับมาได้ยินที่นายเจ้าพูดหรือไงแล้วก็โยนหัวคนมาคนที่ไปฆ่าที่เล้าหมูบอกว่าข้าไปตัดหัวนายพลข้าศึกมาคือเป็นผีบ้ามนะฮัดมากฮาวาริมก็บอกขออภัยค่ะนายท่านข้าจะไปเตรียมปลาอายุมาให้เดี๋ยวนี้แต่พอเงยหน้าขึ้นมองไอ้ตัวนั้นก็หายไปแล้วและสักพักมันก็มาโผล่อยู่บนหลังคาแล้วก็บอกว่านี่มันมนุษย์นี่ฮาวาริมเห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งหนีอีตัวนั้นก็ตามมาจนบงกิวเนี่ยโผล่เอาแฉลงมาแทงแต่แน่นอนแทงไม่เข้าแล้วทั้งคู่ก็ได้เห็นปีศาจตรงหน้าเป็นซามูไรญี่ปุ่นโบราณสูงเกือบ2 เมตรจากนั้นมันก็จับหน้าล็อกหัวบงกิวเอาไว้เอามือจกที่4 ข้างเลือดกระฉูดตับกระจายแล้วก็เดินมาหาฮาวาริมแต่ตอนนั้นเองมันก็เหลือบไปเห็นเจดีย์ปูนเล็กๆข้างกันแล้วทุกอย่างก็หยุดพนมมือขึ้นสวดมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็กลายร่างเป็นลูกไฟลอยวนอยู่ข้างบนตอนนั้นทุกคนเห็นกันหมดไม่ว่าจะฮาวาริมบงกิวยองกึนหรือว่าซังด็อกแล้วไม่นานลูกไฟนั้นก็ลอยหายไปเห็นแบบนั้นทุกคนสติหลุดไปหมดแล้วภาพตัดมาที่โรงพยาบาลบงกำลังผ่าตัดยองกึนก็นอนไข้ขึ้นซังด็อกก็คือนิ่งสนิทตอนนั้นข่าวก็ออกว่ามีหมีป่ามาบุกวัดทำร้ายหมูแล้วก็ฆ่าคนไป2 คนคือหลวงพ่อกับคนงานในเล้าหมูฮาวาริมเธอก็มานั่งรอบงกิวที่หน้า OR ไม่นานซังด็อกก็เดินมาหาพร้อมกับขอโทษที่เอามันขึ้นมาฮาวาริมก็บอกว่ามันมีรอยเท้ามีเงาตามหลักแล้วดวงวิญญาณนั้นไม่สมบูรณ์ผีจะปราศจากร่างกายมันเลยทำอะไรมนุษย์ไม่ได้แต่สิ่งนั้นต่างออกไปมันไม่ใช่วิญญาณแต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าจองยองถ้าไทยเราจะแปลเป็นผู้สถิตเธอก็บอกต่อว่ามันเป็นวิญญาณคนหรือสัตว์ที่สถิตสิ่งของแล้วก็วิวัฒนาการร่วมกันและหนังก็ทำให้เราเห็นถึงจองนยองเมื่อครั้งอดีตที่เธอเคยเผชิญคือหัวเนี่ยเป็นไม้กวาดใส่ชุดเหมือนชุดกิโมโนฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็มีเท้าเป็นมนุษย์ฉันสัมผัสไม่ได้เลยว่ามันเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงมาอยู่ในหลุมตระกูลพักปรากฏตอนนั้นหมอเดินออกมาพอดีก็บอกว่าอวัยวะบงกิวเสียหายกระดูกสันหลังก็เสียหายเป็นหนักมากต้องส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่ซังด็อกเองได้ยินแบบนั้นก็เริ่มคิดอะไรได้หันมองภาพวาดวิวภูเขาขนาดใหญ่บนผนังมันเขียนเอาไว้ว่าเป็นภาพของกระดูกสันหลังคาบสมุทรเกาหลีเขาเลยนึกขึ้นได้ถึงสิ่งที่ผีปู่ในร่างจียงพูดเอาไว้จิ้งจอกหักเอวเสือคิดได้แบบนั้นก็รีบกลับไปที่วัดโพกุกไปดูเครื่องมือที่พระบอกว่าพวกโจรสุสานนะขุดทิ้งเอาไว้อย่างที่บอกมันไม่เหมือนอะไรที่จะขุดดินได้มันเหมือนหมุดปักลงดินมากกว่าเขาก็ค้นไปจนเจอรูปของทุกคนในสมุดบันทึกที่มีตาสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยอยู่ด้านหน้าและหลังรูปเนี่ยมันเขียนว่าพันธมิตรเหล็กโลหิตในโรงเก็บของนั้นซังด็อกก็ไปเจอเข้ากับอุปกรณ์ขุดดินซึ่งมีชื่อสลักไว้ที่ด้ามทุกอันและเขาก็มั่นใจว่าคน
กลุ่มนี้ไม่ใช่โจรขุดสุสานซังด็อกกลับไปที่หลุมตระกูลพักอีกครั้งในขณะเดียวกันฝั่งที่โรงพยาบาลในห้องของบงกิวฮาวาริมกับพี่สาวและน้องก็มาเยี่ยมทั้งหมดตัดสินใจที่จะเล่นโทเกบีกันซึ่งจริงๆมันเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของเกาหลีแล้วก็มีอยู่จริงตามความเชื่อถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวรอฟังพาร์ทต่อไปก็ทั้ง3เล่นกันปุ๊บเพราะฮาวาริมนั้นรู้สึกว่ามีวิญญาณอีกตนเข้ามาแฝงในร่างน้องสาวเองก็บอกว่าได้กลิ่นหืนออกมาจากตัวบงกิวพอเริ่มพิธีทั้งหมดก็เริ่มสวดเอาของกินมาวางเริ่มมีการพูดคุยกันในเชิงหวานล้อมเพื่อให้วิญญาณในร่างเผยตัวซึ่งมันได้ผลไอในร่างก็บอกว่าเรามากินอาหารกันเองเถอะแล้วก็ถามว่าเอาปลาอายุมาด้วยหรือเปล่าได้ยินแบบนั้นก็มองหน้ากันเริ่มทำเป็นคุยต่อจนผีในร่างบงกิวขำขึ้นมาฮาวาริมก็ถามว่าเมื่อคืนไปเจอใครมาหรอรีบบอกมาสิอีผีนี่ก็บอกว่านายท่านจนฮาวาริมเข้าไปกระซิบรีบบอกมาเร็วๆไอ้สารเลวผีนั้นก็หันมาพูดด้วยภาษาญี่ปุ่นนายท่านของข้าผู้ที่ปลิดหัวฆ่าศึก10,000 คนนั่นเท่ากับว่าตอนแรกที่คิดว่าเป็นวิญญาณตนอื่นเนี่ยไม่ใช่ละแต่เป็นซามูไรญี่ปุ่นที่เธอเจอเมื่อคืนที่ยังคงแฝงอยู่ในร่างของบงกิวฮาวาริมก็ถามต่อตอนนี้นายท่านของแกอยู่ไหนจังหวะนั้นเองซังด็อกกลับไปขุดที่หลุมนั้นพร้อมกับใช้เครื่องมือบอกตำแหน่งลองติจูดลัติจูด 38.3417 128.3189 เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผีในร่างบงกิวหันมาบอกฮาวาริมด้วยเลขเดียวกันแล้วก็สาธยายต่อเขาคือนายพลผู้คุ้มครองสถานที่แห่งนั้นซึ่งทันทีที่ซังด็อกขุดตรงตำแหน่งเขาก็เจอเข้ากับร่างของผีซามูไรเมื่อคืนที่ถูกฝังอยู่อีฝั่งในร่างบงกิวก็เริ่มโวยวายบอกว่าข้าอยู่นี่ข้าจะเป็นร่างให้นายท่านแล้วก็หันไปดมฟุตฟิตตรงท้องของพี่สาวคือพี่สาวท้องไงบอกว่าจะเอาก้อนนั้นไปให้ท่านพวกแกได้ตายกันหมดแน่ทีนี้เริ่มน่ากลัวแล้วฮาวาริมเลยจัดการดึงยันออกบงกิวก็สลบไปแล้วน้องสาวก็เอายันแผ่นนั้นไปเผาตามพิธีทีนี้พี่สาวก็เริ่มโวยวายบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยนั่นผีญี่ปุ่นนะต่อให้ไม่เกี่ยวแค่อยู่ใกล้ๆมันก็ฆ่าทิ้งแล้วเธอก็เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นที่ญี่ปุ่นอย่าไปเข้าใกล้มันเชียวต่อให้ยายจะคอยคุ้มครองเธอนี่มันก็ไม่ไหวหรอกแน่นอนฮาวาริมไม่สามารถปล่อยทุกอย่างไปได้เพราะบงกิวนั้นยังตกอยู่ในอันตรายฝั่งซังด็อกกับยองกึนก็นั่งคุยกันว่าผีซามูไรนั่นมันกลับไปที่หลุมและซังด็อกก็บอกว่าจิ้งจอกหักเอวเสือในทางฮวงจุ้ยคาบสมุทรเกาหลีมีรูปทรงเป็นเสือที่ตะคุบทวีปพิกัดที่สลักไว้ป้ายสุสานคือตรงนั้นนั่นแหละมันคือเอวของเสือไอ้นักพรตองค์เมียวจิที่ฮาวาริมพูดถึงไอ้จิ้งจอกนั่นมันปักหมุดเหล็กลงไปตรงนั้นทั้งคู่พากันมาหาฮาวาริมกับบงกิวที่โรงพยาบาลพอฮาวาริมได้ฟังเรื่องทั้งหมดก็ถามว่าแล้วสุสานตระกูลพักนั่นล่ะคะซังด็อกเลยเอารูปที่เจอในโรงเก็บของที่วัดโพกุกให้ดูอันที่ถูกบอกว่าเป็นโจรขุดสุสานน่ะเขาก็บอกว่าคนพวกนี้ไปตระเวนดึงหมุดเหล็กออกจากทั่วเกาหลีพวกเขาจงใจฝังเจ้าขุนมูลนายบนนั้นไม่ให้ใครเข้าใกล้ได้มันก็ไปสอดคล้องกับที่พระที่วัดเคยพูดนะครับว่ามีข่าวลือว่าบนนั้นเป็นหลุมคนใหญ่คนโตคุ้มกันแน่นหนาใครเข้าใกล้ยังยากเลยคือตอนนั้นเองยองกึนก็ถามขึ้นแล้วทำไมผีอยู่ที่นั่นล่ะหมายถึงอันตัวผีซามูไรน่ะทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นทำให้ฮาวาริมนึกถึงคำพูดของวิญญาณผีญี่ปุ่นไอตอนที่อยู่ในร่างบงกิวตอนเล่นโทเกบีทำให้เธอฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าบางทีมันอาจจะคุ้มครองเสาเหล็กนั้นอยู่ก็ได้ยองกึนได้ยินก็ถึงกับถอนหายใจซังด็อกก็ลุกไปหาฮาวาริมเหมือนจะขอให้ช่วยแต่ยองกึนก็ขัดขึ้นนี่พี่ยังเชื่อเรื่องที่ประเทศถูกแบ่งครึ่งด้วยเสาเหล็กอยู่อีกเหรอพี่ก็รู้ว่าเสาเหล็กพวกนั้นมีไว้วัดที่ดินเขาศึกษากันมาหมดแล้ว 99% เป็นของปลอมทั้งนั้นซังด็อกได้ยินแบบนั้นก็บอกแล้วอีก 1% ล่ะสุสานนี้มันไม่ใช่สุสานธรรมดาคือตอนนี้มีคนตายเพราะไอ้ตัวนั้นเนี่ยแล้วมันก็สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ยองกึนก็รู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปจะมีหรือไม่มีเสานั้นเราก็มีชีวิตมาได้ถึงตอนนี้ไม่ใช่เหรอแต่ซังด็อกก็ขานบอกว่ามันเป็นผืนแผ่นดินที่ลูกหลานแล้วต้องใช้ชีวิตเหยียบย่ำต่อไปมันเป็นแผ่นดินของเราทุกคนไหนจะคนรุ่นต่อไปอีกคือซังด็อกเนี่ยยังไงก็ต้องหาไอ้มูลเหล็กอันนั้นให้ได้เพื่อที่จะได้ช่วยแผ่นดินเกิดฮาวาริมบอกว่ามันเป็นผู้สถิตนี่ถ้าแค่เราดึงหมุดเหล็กออกทุกอย่างก็น่าจะจบแล้วบงกิวก็อาจจะหายก็ได้ยองกึนเองต่อต้านไม่ไหวก็เริ่มเข้าร่วมส่วนฮาวาริมก็นึกไปถึงสมัยที่ยังฝึกหรือเป็นผู้ช่วยของอาจารย์เธอนึกถึงคำสอนของอาจารย์เรียกเฉกเช่นอสูรพูดเฉกเช่นผู้สถิตนึกไปถึงอดีตตอนที่ทำพิธีกรรมกับต้นไม้ต้นหนึ่งจุดควันอะไรสักอย่างแล้วก็มีเชือกพันรอบๆและจำได้ถึงตอนที่ไปสู่ศาลตระกูลพักครั้งแรกว่าเธอเห็นต้นไม้ยืนต้นตายต้นใหญ่อยู่บริเวณนั้นก่อนจะหันมาบอกทุกคนว่าเรากำจัดไอ้ตัวนั้นไม่ได้หรอกค่ะผีญี่ปุ่นจะฆ่าทุกคนที่อยู่ใกล้แม้ไม่ได้มีความแค้นแต่ฉันถ่วงเวลาให้เราได้จังหวะนั้นเองบงกิวก็มีอาการผิดปกติทำให้หมอกับพยาบาลเข้ามาดูแผลฮาวาริมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างไอเวนนั่นมันหลบรอยสักคือผีซามูไรอ่ะมันจกบริเวณช่องว่างระหว่างรอยสักซึ่งเป็นรอยสักพระไตรปิฎกทีนี้ทั้ง3คนก็ตัดสินใจขับรถไปที่สุสานอีกครั้งพร้อมกับปาอายุเต็มหลังรถเลยซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่ทุกคนเชื่อว่าหมีป่าบุกทำลายก็ได้มีการตั้งด่านตรวจขึ้นมีทหารลาดตระเวนพอเจ้าหน้าที่เห็นหน้าก็ตกใจพอทุกคนวาดตัวอักษรแบบบงกิวทั้งตัวยองกึนก็บอกเราจะไปเด็ดวัชพืชที่สุสานบนเขานะครับเดี๋ยวรีบไปรีบกลับเจ้าหน้าที่ก็ยอมไม่ผ่านพอมาถึงทุกคนก็เตรียมกันเอาปลาอายุมาวางล่อเป็นแนวยาวไปถึงต้นไม้ใหญ่และฮาวาริมก็เอาเชือกมาผูกรอบๆเธอก็บอกว่ามันจะตื่นช่วงชุกทีก็คือช่วงตี 1 ถึงตี 3พอเอาหมุดเหล็กขึ้นมาได้แล้วให้ล้างมันด้วยเลือดม้าถังนี้ทางฝั่งพี่สาวแล้วก็น้องของฮาวาริมก็
มาช่วยทำพิธีอยู่ที่ห้องของบงกิวเพราะถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนเขาจะเป็นอันตรายพวกเธอก็เอายันมาแปะทั้งหน้าต่างประตูแล้วก็มีไก่ตัวหนึ่งอยู่ในห้องด้วยเพื่อเอาไว้รับกรรมแทนบงกิวก็คือถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบงกิวเนี่ยต้องเชือดไก่ตัวนี้แทนเวลาผ่านไปตีหนึ่งกว่าเริ่มเข้าสู่ช่วงชุกชีไม่นานซามูไรก็โผล่ขึ้นมาจากดินเอื้อมมือไปหยิบปลาอายุกินพร้อมกับฝั่งบงกิวที่เคี้ยวปากไปมาด้วยเช่นกันไอปีศาจซามูไรเนี่ยเดินกินปลาอายุไปเรื่อยๆจนถึงต้นไม้ใหญ่ที่ฮาวาริมอยู่ซังด็อกกับยงกึนได้จังหวะก็เข้าไปหาหมุดที่หลุมตอนนั้นฮาวาริมก็ทำทีว่าตัวเองเป็นเจ้าป่าเจ้าเขาที่สถิตอยู่ในต้นไม้ต้นนี้พูดภาษาญี่ปุ่นใส่ใครอยู่ตรงนั้นเจ้าคะภูเขาของข้ากำลังปั่นป่วนอิตาซามูไรนี่ก็ด่าไอเจ้าป่าเจ้าเขาเวนเอ้ยทำไมข้าไม่ได้ยินเสียงปืนและเสียงดาบนี่ท่านเข้าใจผิดแล้วสงครามมันสิ้นสุดไปนานแล้วผีซามูไรก็เถียงไม่จริงสงครามของเรายังไม่สิ้นสุดฮาวาริมเลยถามต่อทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่เจ้าคะอิตานิก็บอกว่าตอนที่ข้าถูกเก็บไว้ที่วัดไดโทกุจิจิงจอกนั่นพาข้ามาที่สนามรบแห่งนี้แทนที่จะเป็นศาลเจ้านำซานคงเป็นคำสั่งเจ้าคาตาฮิโตะนั่นหรือไม่ก็เจ้ามาโกโตะคือไม่ว่าทุกการกระทำไหนที่ผีพูดบงกิวก็จะพูดด้วยเสมือนเป็นภาพสะท้อนฮาวาริมก็บอกต่อว่าตอนนี้ที่นี่สงบสุขเจ้าไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไปอิซามูไรก็ไม่ยอมเราต้องยกอาวุธขึ้นเดินหน้าสู่ทิศเหนือแล้วก็พูดปลุกใจนักรบทีนี้บรรยากาศเริ่มแปลกๆทุกอย่างรอบตัวฮาวาริมน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเธอเลยถามกับซามูไรว่าข้าจะถามอีกครั้งในฐานะผู้ปกครองเจ้ามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ระหว่างนั้นซังด็อกกับยองกึนก็ขุดหาไปแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอกลับมาที่ฮาวาริมปีศาจซามูไรก็ตอบมาว่าข้าโดนตัดหัวที่เซกิงาฮาระแต่ก็ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของร่างกายมาได้ข้าคือเทพเจ้าแห่งสนามรบนายท่านผู้ไม่มีวันดับศูนย์นายท่านคือดาบเพลิงแล้วนางก็พูดลัติจูดลองติจูด 38.3417 128.3189 ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าหนังขึ้นภาพอดีตที่เป็นดาบเล่มยาวๆปักอยู่ที่พื้นมีไฟลุกท่วมไอปีศาจซามูไรก็บอกว่าไอจิงจอกนั้นสาบข้าต้องปกป้องอยู่ที่นี่ฮาวาริมก็เลยถามท่านกำลังคุมขังใครเอาไว้อยู่ได้โปรดปลดปล่อยมนุษย์ผู้นั้นออกมาด้วยเจ้าค่ะเท่านั้นแหละเป็นจังหวะที่ซามูไรเดินมาเจอแล้วก็บอกว่ามนุษย์นี่น่ะซึ่งยายของฮาวาริมก็ออกมาปกป้องทำให้เธอวิ่งหนีออกไปจนไปเจอกับยองกึนที่วิ่งมาพอดีบอกว่าเราถอยกันเถอะหาหมุดไม่เจอตอนนั้นจู่ๆลูกไฟก็พุ่งขึ้นฟ้าพอเห็นทั้งคู่ก็รู้ได้ทันทีว่ามันกำลังกลับไปที่หลุมเลยรีบพากันวิ่งไปหาซังด็อกแต่ก็ไม่ทันแล้วลูกไฟนั้นพุ่งลงหลุมก่อนที่จะกลายเป็นตัวซามูไรเดินออกมาจากด้านหลังซังด็อกยกตัวเขาขึ้นค่อยๆเอามือล้วงไปจกตักตอนนั้นอีก2คนที่เหลือเห็นแบบนั้นก็เอาเลือดม้าสาดทันทีปีศาจก็ถอยคือหมวกละลายเลยซังด็อกล้มลงกับพื้นบาดเจ็บแล้วก็หวนนึกถึงคำนิยามของผู้สถิตตามที่ฮาวาริมเคยบอกว่าเป็นวิญญาณมนุษย์หรือสัตว์ที่สิ่งของและวิวัฒนาการร่วมกันและเขาก็คิดขึ้นได้ว่าเหล็กที่ติดไฟคือแกนั่นเองยองกึนกับฮาวาริมก็มาดูซังด็อกแต่ก็ถูกซามูไรจับตัวเอาไว้เกิดภาพนิมิตจากอดีตขึ้นเห็นนายพลคนนี้สมัยนั้นมีดาบติดไฟปักลงดินแล้วก็มีนักพรตจิ้งจอกกำลังสวดบริกรรมคาถาจากนั้นซามูไรคนนี้ก็ถูกตัดหัวออกเอาดาบติดไฟเล่มนั้นยัดเสียบลงไปพร้อมกับเย็บศีรษะกลับเข้าแบบเดิมเอาร่างใส่ลงแล้วก็ฝังแนวตั้งไว้แบบที่เราเห็นกันจังหวะนั้นซังด็อกเริ่มคิดได้ว่าจากหลักฮวงจุ้ยแล้วพลังดินประกอบขึ้นเป็นทิศหลักทั้ง4คือไฟน้ำไม้แล้วก็โลหะไฟกับโลหะซึ่งก็คือดาบติดไฟหลอมรวมเป็นปีศาจซามูไรตัวนี้แล้วมันก็อยู่ขั้วตรงข้ามกับไม้และน้ำคิดได้แบบนั้นก็คว้าเอาที่ขุดดินตรงด้ามจับที่เป็นไม้เนี่ยแทงเข้าที่ขามันทันทีปีศาจก็ร้องด้วยความเจ็บปวดนั่นหมายความว่าสิ่งที่ซังด็อกคิดนั้นถูกต้องเขาจัดการเอาเลือดตัวเองที่เปรียบเสมือนธาตุน้ำฉโลมไปทั่วด้ามไม้แล้วก็ฟาดลงไปซึ่งได้ผลตัวปีศาจแทบจะขาดออกจากกันฝั่งบงกิวก็สำลักเลือดที่สาวฮาวาริมเนี่ยเตรียมจะเชือดไก่ละเพื่อที่จะรับเคราะห์แทนแต่น้องก็ห้ามมาไว้ก่อนบอกว่าเลือดมันสีดำฝั่งซังด็อกก็ฟาดไปเรื่อยๆจนเขาก็ละอักเลือดออกมาเพราะบาดเจ็บแต่ก็เอาเลือดที่ออกมานี่แหละฉโลมไปทั่วด้ามไม้อีกครั้งแล้วก็ฟาดไปจนร่างปีศาจซามูไรขาดออกจากกันตุยรอบที่2บงกิวก็กลับมาทั้งหมดเข้ามาช่วยอาจารย์พาส่งโรงพยาบาลซึ่งโชคดีที่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้วันเวลาผ่านไปหลังจากซังด็อกผ่าตัดเสร็จสื่อออกข่าวทหารตามจับหมีที่ก่อเหตุในวัดได้เกิดการโต้แย้งกันว่าควรฆ่าหมีที่ไม่มีความผิดนี้ไหมบงกิวเริ่มหายดีขึ้นเรื่อยๆแล้วซังด็อกก็ฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆจนทุกคนกลับมาใช้ชีวิตกันปกติถึงอย่างนั้นฮาวาริมก็ยังคงเห็นเงาของปีศาจจากอดีตอยู่เสมอยองกึนที่ทำพิธีศพตามเดิมแต่ก็ยังคงมีความกลัวบางอย่างต่อศพเบื้องหน้าซังด็อกก็เป็นที่ปรึกษาด้านห่วงจุ้ยให้กับที่ดินหรือสถานที่ต่างๆแต่แผลที่ท้องเขาก็ยังไม่หายสนิทดีจนงานแต่งลูกสาวของเขามาถึงทุกคนถูกเชิญมาร่วมยินดีถ่ายรูปร่วมกันด้วยรอยยิ้มพร้อมชีวิตที่ก้าวเดินต่อไปก็เป็นอันจบ Exhuma
สารภาพว่าตอนแรกที่ผมดูเนี่ยไม่ได้อินกับสตอรี่ของหนังขนาดนั้นเพราะส่วนตัวผมไม่รู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกาหลีไงไม่รู้เรื่องตำนานหมุดอะไรนี่เลยตอนดูมันเลยแบบงงๆนิดหน่อยแต่บอกเลยว่าพอได้ดูเรื่องราวจริงๆเนี่ยไปตามอ่านประวัติศาสตร์ตำนานเรื่องหมุดไหนจะความเชื่อฝั่งเกาหลีญี่ปุ่นด้วยจะบอกว่าผู้กำกับเขาเรฟมาจากข้อมูลจริงๆหมดเลยนะคือทุกอย่างมีที่มาที่ไปไม่ได้คิดขึ้นมาแค่ให้มันดูลึกลับสยองขวัญพอรู้จุดนี้แล้วผมรู้สึกว้าวจริงไม่รู้จะเริ่มพูดตรงไหนก่อนเลยก็ขอสรุปคร่าวๆก่อนละกันเผื่อใครดูจบแล้วงงต้นเหตุความอาถรรพ์ทั้งหมดคือตำนานหมุดเหล็กที่ปักอยู่ในพื้นที่ในเกาหลีผมขอเล่าคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาคุยกันลึกๆอีกทีนึงเพราะมันจะมีจุดเล็กจุดน้อยที่ผู้กำกับเขาหยอดใส่เข้ามาเต็มไปหมดตามประวัติศาสตร์แล้วมันจะมีช่วงยุคที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดครองประเทศเกาหลีสมัยนั้นยังไม่เกิดการแบ่งเหนือแบ่งใต้ซึ่งพอผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาก็มีการล่ำลือกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำอาถรรพ์เอาหมุดเหล็กไปปักไว้บนดินตามแนวกระดูกสันหลังของเสือหมายถึงอะไรคือถ้าเรามองแผนที่ประเทศเกาหลีเขาจะเปรียบว่ามันเป็นเสือที่กำลังตะคุบทวีปอยู่ไอแนวกระดูกสันหลังของเสือเนี่ยก็คือพวกเทือกเขาพวกนี้ก็มีบางส่วนเชื่อว่าญี่ปุ่นได้เอาหมุดเหล็กมาตอกลงไปตามแนวนี้เพื่อขัดขวางความเจริญของประเทศเกาหลีส่วนในหนังหมุดที่ถูกกล่าวถึงและเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดคือบริเวณเอวของเสือคือไอ้หมุดปีศาจซามูไรเนี่ยไปปักกลางกระดูกสันหลังเสือทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักและหมุดที่ว่านั้นก็คือตัวปีศาจซามูไรเองซึ่งการถอดหมุดก็จะหมายถึงการที่ต้องทำลายตัวปีศาจตัวนี้และสุดท้ายก็ทำสำเร็จแฮปปี้เอนดิ้งจริงๆเรื่องนี้มันมีฉากจบอีกแบบอยู่ผู้กำกับเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าคิมซังด็อกที่เป็นซินแสเนี่ยจะบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลแล้วก็เกิดอาการความจำเสื่อมคือยังจำเหตุการณ์การขุดสุสานได้แต่จำไม่ได้ว่ามีปีศาจซามูไรตัวนี้เฝ้าอยู่เขาก็จะคอยบอกทุกคนในโรงพยาบาลว่าให้ไปขุดดูที่นั่นสิมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆส่วนอีก3คนที่เหลือก็ยังคงหาหมุดนั้นต่อไปคือจบแบบค้างๆอ่ะให้อารมณ์ว่ามันยังไม่จบซึ่งผู้กำกับเขาก็เปลี่ยนเพราะอยากให้ตัวละครทุกคนได้ใช้ชีวิตปกติแล้วก็อยากให้พอหนังจบแล้วคนดูอย่างเรารู้สึกโล่งคืออยากให้มันแฮปปี้เอนด์นั่นเองซึ่งผมก็มองว่าจบแบบที่เราได้ดูนี่แหละดีแล้วผมชอบไม่งั้นคงค้างคาตายเรามาเริ่มภาพใหญ่ฝั่งประวัติศาสตร์กันก่อนจริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีและญี่ปุ่นเนี่ยที่มันส่อไปในทางไม่ค่อยดีมีมานานมากๆแล้วซึ่งก็สลับช่วงกันไปเดี๋ยวแย่เดี๋ยวดีเดี๋ยวเป็นพันธมิตรกันกลับมาแย่ใหม่ซึ่งช่วงที่เป็นบาดแผลในใจต่อคนเกาหลีมากที่สุดเป็นช่วงของการยึดครองเกาหลีโดยจักรวรรดิญี่ปุ่นเมื่อประมาณปีคศ1910ถึง1945รวมเวลาประมาณ35ปีช่วงนั้นเรียกได้ว่าเป็นช่วงของการล่าอาณานิคมเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะฝั่งมหาอำนาจทางตะวันตกหรือว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้หลักๆก็จะคือจีนรัสเซียแล้วก็ญี่ปุ่นเมื่อสักปี1895ญี่ปุ่นก็ชนะจีนพอสัก1905ญี่ปุ่นก็ชนะรัสเซียคือเรื่องอำนาจสุดๆและแน่นอนว่าการยึดเกาหลีมาเป็นอาณานิคมนั้นอยู่ในแผนอยู่แล้วซึ่งการเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นมันเริ่มต้นอย่างเป็นทางการผ่านสนธิสัญญาที่เรียกว่านิกังเฮโกโจยาคุเป็นสนธิสัญญาผนวกญี่ปุ่นเกาหลีเมื่อปี1910นั่นแหละซึ่งหนึ่งในมาตราในสนธิสัญญานี้ก็คือให้สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งเกาหลีทรงยกสิทธิอธิปไตยเหนือเกาหลีทั้งหมดให้แก่สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่นอย่างถาวรช่วงนั้นจักรพรรดิซุนจงที่ทรงครองราชย์มาตั้งแต่1907ไม่ยอมลงนามถึงจะมีการประทับตาประจำชาติของจักรวรรดิเกาหลีก็ตามซึ่งคนที่ลงนามเนี่ยคืออีวันยองนายกรัฐมนตรีแห่งจักรวรรดิเกาหลีณตอนนั้นคือก่อนหน้านี้มันก็จะมีสนธิสัญญาอีก2ฉบับที่ค่อยๆกลืนกินชาติเกาหลีมากขึ้นเรื่อยๆคือสนธิสัญญาอึนชาแล้วก็สนธิสัญญาจองมิซึ่งอีวันยองก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนสนธิสัญญา2อันนี้แล้วพอลงนามสนธิสัญญาผนวกเกาหลีญี่ปุ่นปุ๊บเขาแล้วก็ตระกูลเนี่ยก็ได้รับรางวัลจากญี่ปุ่นเป็นเงินมหาศาลได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเยอะแยะมากมายสบายไปทั้งชาติมีการขนานนามว่าเป็น5ทรราชแห่งอึนซาแล้วก็7ทรราชแห่งจองมิคือทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีแค่อีวันยองคนเดียวซึ่งณปัจจุบันสังคมก็จะตาหน้าคนเหล่านี้ว่าเป็นพวกขายชาติอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นคร่าวๆของการถูกยึดครองโดยญี่ปุ่นฟังดูก็ออกจากคุ้นๆไหมย้อนกลับมาในหนังถ้าทุกคนจำได้ตระกูลร่ำรวยต้นเรื่องของเราคือตระกูลพักที่บรรพบุรุษคือปู่ของพักจียงในหลุมนั้นได้เข้าพวกกับญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นด้วยเช่นกันแน่นอนเขาได้ทำอะไรบางอย่างที่มีประโยชน์ต่อจักรวรรดิญี่ปุ่นและบนป้ายหลุมศพแม้จะไม่มีชื่อแต่มันมีตำแหน่งของเขาแปะอยู่โชชงชนดกบูชุงชูวอนพุยจางหรือแปลเป็นไทยคือรองประธานคณะกรรมการที่ปรึกษากลางคือสมัยญี่ปุ่นยึดครองอันนี้ประวัติศาสตร์จริงนะเขาได้มีการจัดตั้งชุงชูวอนหรือสภาที่ปรึกษากลางขึ้นมาทำหน้าที่ออกนโยบายออกกฎหมายต่างๆในการกลืนชาติเกาหลีให้กลายเป็นหนึ่งเดียวกับญี่ปุ่นไม่ว่าจะด้านวัฒนธรรมภาษาหรือประเพณีต่างๆเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนบอสใหญ่สุดขององค์กรนี้คือคนญี่ปุ่นแต่รองประธานสภานี้จะเป็นคนเกาหลีซึ่งหมายความว่าไอ้รองประธานสภาเนี่ยถือเป็นตำแหน่งทางการเมืองที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคนชาติเกาหลีที่จะสามารถขึ้นไปอยู่จุดนั้นได้ซึ่งตำแหน่งนี้ในหนังคือบรรพบุรุษของตระกูลพักนั่นเองถ้าเราหันมองบริบททางประวัติศาสตร์จริงก็จะรู้ว่าปู่ของพักจียงที่นอนอยู่ในหลุมนั้นไม่ใช่แค่คนทั่วๆไปตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตมากซึ่งความร่ำรวยที่ญี่ปุ่นมอบให้จากการกระทำเหล่านี้มันก็ตกไปถึงตระกูลแล้วก็ลูก
หลานแบบที่เราเห็นในหนังและสิ่งนี้มันก็ไม่ได้เกินจริงเลยเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเรื่อง5ทรราชแห่งอึนซาหรือว่า7ทรราชแห่งจองมีและไอ้ตำแหน่งรองประธานสภาของปู่พักในหนังเนี่ยอันความเป็นจริงตามหน้าประวัติศาสตร์ก็มีหลายคนที่ได้อยู่จุดนี้แล้วก็เป็นคนเกาหลีหนึ่งในนั้นก็คืออีวานยองและถ้าเราลองไปดูรายชื่อเอา5ทรราชแห่งอึนซาละกันก็จะมีอีวานยองอีกึนแท็กอีจียงพักเจซุงและควอนจุงฮยอนทีนี้ลองไปดูชื่อตระกูลพักในหนังกันหน่อยนามสกุลพักมีละ1คนนี้ชื่อจียงใน5ทรราชแห่งอึนซาก็มีคนชื่อจียงพ่อของจียงหรือลูกชายของปู่ตระกูลพักเนี่ยชื่อจงซุนก็ออกจากคล้ายๆพักเจซุงเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าผู้กำกับเขาตั้งใจไหมแต่ถ้าคิดก็คงเป็นอีสเตอร์เอ็กหนึ่งทางประวัติศาสตร์ทีนี้ผมจะชวนดูตรงนี้นิดนึงสมัยนั้นทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้มีการสร้างบิลดิ้งขึ้นมาเป็นอาคารที่เรียกว่าโจเซนโซโตกุฟุโจซะเป็นกองบัญชาการที่ญี่ปุ่นสร้างขึ้นในกรุงโซลซึ่งตอนนั้นสร้างอยู่ในพระราชวังฮยองบกคืออยู่หน้าท้องพระโรงเลยเดินเข้าประตูวังมาก็เจอก่อนบางคนก็จะเชื่อว่าเป็นเหมือนการบดบังอำนาจทางฮวงจุ้ยของเกาหลีคล้ายๆความเชื่อเรื่องหมุดเหล็กนั่นแหละบางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นในเชิงสัญลักษณ์เป็นการเหมือนข่มขวัญเกาหลีมากกว่าแต่ที่แน่ๆมันถือเป็นบาดแผลหนึ่งของคนเกาหลีและอาคารนี้ก็ถูกทุบทิ้งไปในปี1995ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับมามองในหนังซีนของจียงที่อยู่ในโรงแรมเดอะพลาซ่าแล้วก็ถูกปู่เข้าสิงจากนั้นก็ไปยืนพูดคำสรรเสริญทำท่าเคารพอยู่ตรงหน้าต่างต้องบอกก่อนว่าโรงแรมเดอะพลาซ่าเนี่ยมีอยู่จริงซึ่งถ้าเรามาดูตามแผนที่อันนี้คือโรงแรมเนาะหันหน้าไปทางนี้อันนี้คือพระราชวังฮยองบกที่ผมบอกซึ่งในปัจจุบันไอกองบัญชาการญี่ปุ่นเนี่ยถูกรื้อทิ้งไปละและอดีตมันอยู่ตรงนี้พอเรามาเทียบกันแล้วซีนที่ผีปู่พูดคำสรรเสริญแล้วก็ทำท่าเคารพจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้นเขาก็ได้หันหน้าไปทางที่ตั้งกองบัญชาการในสมัยก่อนบวกกับพี่ผู้กำกับเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าให้ทีม CG ใส่ตึกกองบัญชาการนั้นเข้าไปในหนังด้วยพอผมมาดูดีๆก็คิดว่าน่าจะเป็นตึกขาวๆอันนี้คือถ้าไปเทียบกันแล้วทางไปวังมันจะเป็นถนนโล่งๆเลยและเป็นพื้นที่ลานกว้างก่อนจะเป็นท้องพระโรงแต่ในหนังมีตึกขาวๆอันนี้บังซึ่งมันก็ดูคล้ายกับกองบัญชาการสมัยนั้นอยู่เหมือนกันก็คิดว่าน่าจะเป็นตึกนี้นี่แหละที่ผู้กำกับใส่เข้ามาแต่ที่แน่ๆคือปู่ของพักจียงนั้นได้หันหน้าไปทางอดีตอาคารกองบัญชาการของจักรวรรดิญี่ปุ่นแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานั้นนอกจากสิ่งที่เล่าแล้วแน่นอนมันมีบาดแผลอีกหลายอย่างผมขอ example แล้วกันเมื่อประมาณเดือนมกราคมปี1919กษัตริย์โกจงถ้าพูดง่ายๆก็คือพ่อของจักรพรรดิซุนจงนั่นแหละเสด็จสวรรคตด้วยยาพิษทำให้เกิดการเรียกร้องเอกราชขึ้นในวันที่1มีนาคมปี1919แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้ผู้คนถูกสังหารโดยทหารแล้วก็ตำรวจของญี่ปุ่นไปราวๆ 7,000 คนแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเกิดการลุกฮือขึ้นต่อต้านการปกครองของญี่ปุ่นมาตลอดคือนอกจากการสังหารหมู่แล้วทางญี่ปุ่นก็จัดการกลืนวัฒนธรรมของเกาหลีเช่นการเผาทำลายหนังสือประวัติศาสตร์บังคับให้ใช้ภาษาญี่ปุ่นห้ามหนังสือพิมพ์ตีพิมพ์เป็นภาษาเกาหลีช่วงสงครามโลกครั้งที่2ผู้ชายญี่ปุ่นก็ถูกเกณฑ์ไปรบแบบไม่เต็มใจส่วนผู้หญิงจะถูกเกณฑ์ไปเป็นนางบำเรอให้ทหารญี่ปุ่นมีตัวเลขราวๆ 200,000 คนจะเรียกกันว่าเป็นคอมฟอร์ตวูแมนซึ่งส่วนใหญ่จะถูกลักพาตัวไปมากกว่าพอช่วงสักปี1940ก็ได้มีการจัดตั้งขบวนการกอบกู้เอกราชขึ้นชื่อว่าดงนิปกุลแล้วก็เกิดองค์กรอิสระขึ้นมากมายร่วมมือกันทวงคืนอิสรภาพซึ่งเมนคาแรคเตอร์ของเราในหนังอีฮวาริมยืนบงกิวคิมซังด็อกแล้วก็โกยองกึนล้วนแล้วแต่เป็นชื่อที่มีตัวตนจริงในหน้าประวัติศาสตร์คือหมายถึงเขาไม่ได้เป็นหมอผีเป็นร่างทรงอะไรแบบนี้นะแต่เป็น Korean Independence Activist เป็นนักเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการต่อต้านจักรวรรดิญี่ปุ่นนั่นแหละคือมีตัวตนจริงแต่ก็จะกระจายกันไปตามแต่ละองค์กรอิสระที่ตัวเองสังกัดและการตกเป็นอาณานิคมนี้ก็ได้ยุติลงเมื่อประมาณปีคศ1945หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครั้งที่2คราวนี้เรามาพูดถึงตำนานหมุนเหล็กกันหน่อยจริงๆมันเป็นเหมือน Urban Legend ของเกาหลีแต่ก่อนจะไปตรงนั้นผมขอพูดถึงส่วนนี้ก่อนคือคาบสมุทรเกาหลีเมื่อสักต้นศตวรรษที่20มีนักภูมิศาสตร์ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งจำลองแผนที่คาบสมุทรเกาหลีแล้วก็เผยแพร่แนวคิดที่ว่ามันเป็นเหมือนรูปกระต่ายนั่งเป็น Rabbit Shape Theory ซึ่งในเชิงจิตวิทยาแล้วก็ฮวงจุ้ยนั้นสื่อถึงความอ่อนแอความกลัวต้องพึ่งพาคนอื่นกระต่ายที่ถูกจำลองเนี่ยนั่งหันหลังให้กับจีนแล้วก็หันหน้าเข้าหาญี่ปุ่นแน่นอนคนเกาหลีไม่พอใจเพราะมันเป็นเหมือนการกดขี่ทางจิตวิญญาณพอสักปี1908ก็มีนักปราชญ์คนหนึ่งชื่อชเวนำชอนเอาศาสตร์ฮวงจุ้ยดั้งเดิมเนี่ยมาอธิบายใหม่ว่าคาบสมุทรเกาหลีนั้นเป็นรูปของเสือที่กำลังตะครุบแผ่นดินเป็น Tiger Shape Theory ซึ่งเขาก็ได้ใช้รูปเสือเนี่ยเผยแพร่ลงบนนิตยสารที่เขาทำงานอยู่อารมณ์เหมือนเป็นการโต้แย้งเชิงสัญลักษณ์ซึ่งถ้าเรามองเป็น Tiger Shape ไอแนวเทือกเขาตลอดหลังเสือเนี่ยถือเป็นกระดูกสันหลังเขาจะเรียกว่าเป็นจุดศูนย์รวมพลังงานเป็นเส้นทางหลักในการส่งผ่านการไหลเวียนพลังงานไปทั่วประเทศอันนี้ตามหลักฮวงจุ้ยคือถ้ากระดูกสันหลัง
ลังแข็งแรงประเทศก็จะมั่งคั่งมั่นคงมีผู้นำที่ดีมีผู้ที่มีบารมีถือกำเนิดทีนี้ในตำนานหมุดเหล็กนั้นเขาลือกันว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้ทำอาถรรพ์ใส่เกาหลีในช่วงการยึดครองโดยการเอาหมุดเหล็กแทงลงไปในดินตลอดแนวกระดูกสันหลังของเสือคือตามเทือกเขาทั้งประเทศนี้แล้วก็มีการสวดทำพิธีลงอาคมต่างๆคนเกาหลีจะเรียกว่าเป็นพุงซุกชิมยักษ์หรือการลุกลานทางฮวงจุ้ยซึ่งแน่นอนตามความเชื่อมันจะไปขัดพลังงานไหลเวียนในประเทศทำให้ประเทศเจริญช้าหรือไม่เจริญไม่มีผู้นำที่กล้าแกร่งพอจะเอาชนะญี่ปุ่นได้ถึงขนาดที่เชื่อกันว่าที่เกาหลีถูกแบ่งออกเป็นเหนือกับใต้เนี่ยก็เพราะหมุดพวกนี้นี่แหละตอนแรกมันก็ฟังดูเป็นแค่ตำนานเมืองเล่ากันปากต่อปากเพราะไม่มีหลักฐานอะไรชัดเจนคือไม่มีหลักฐานการปักหมุดภาพถ่ายไม่มีหลักฐานว่ามีคนทำพิธีหรือว่าหลักฐานจากการบันทึกอะไรเนี่ยไม่มีเลยทางญี่ปุ่นเองก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นจนกระทั่งเมื่อปี 1985 มีการขุดพบหมุดเหล็กที่ว่านี้อยู่บนยอดเขาแบกุนแดในกรุงโซลเป็นหมุดเหล็กยาวประมาณ40เซนเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ3เซนก็ดูไม่ได้ใหญ่มากจำนวน22หมุดทีนี้พอเจอก็เฮ้ยคนเริ่มเชื่อกันมากขึ้นและหลังจากนั้นก็มีการเจอไอ้หมุดเนี้ยตลอดเขานี้มั่งเขานั้นมั่งชาวบ้านก็พากันเจอพากันแจ้งมาซึ่งอีกข้อสังเกตหนึ่งคือไอ้หมุดที่เจอแต่ละอันเนี่ยรูปร่างลักษณะความยาวความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางอะไรไม่เหมือนกันเลยเดี๋ยวเล็กบ้างเดี๋ยวใหญ่บ้างมีทั้งที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นหมุดของชาวบ้านคือไม่ได้เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นแล้วก็มีทั้งส่วนที่อายุของหมุดเนี่ยน่าจะพอๆกับช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ามายึดเกาหลีแต่ก็พิสูจน์ไม่ได้ว่าญี่ปุ่นฝังเพื่อทำลายฮวงจุ้ยประเทศทีนี้พอสักปี 95 สำนักข่าว KBS ออกอากาศเมื่อวันที่ 1 มีนาคมได้มีปฏิบัติการกู้คืนพลังจิตวิญญาณของชาติโดยการถอดหมุดเหล็กยาวประมาณเกือบ2 เมตรที่พบแถวเชิงเขาแดอัมซันเขาก็มีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านแถวนั้นแหละเล่าว่าไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะถูกเรียกว่าเป็นเขากระดองเต่าซึ่งจุดที่หมุดเหล็กปักอยู่นั้นเป็นส่วนหัวของเต่าพอดีเห็นแบบนั้นก็เชื่อแน่นอนชาวบ้านเชื่อทุกคนเป็นฝีมือของญี่ปุ่นปักเพื่อทำลายพลังงานจุดนี้คือตอนนั้นประมาณปี 95 เนี่ยไอ้การถอดหมุดเหล็กถูกประกาศเป็นวาระแห่งชาติเลยคือรัฐบาล take action จริงจังมากแต่ข้อเท็จจริงก็คือผ่านมาจนตอนนี้เนี่ยไม่มีหลักฐานชิ้นไหนบ่งบอกเลยว่าหมุดพวกนั้นไม่ว่าจะเป็นอันที่พิสูจน์ไม่ได้หรือพิสูจน์ได้ว่าอยู่ในช่วงจักรวรรดิญี่ปุ่นมันเป็นการทำเพื่อพุกซุงหิมยักษ์หรือการลุกลานทางฮวงจุ้ยจริงๆจากการตรวจสอบนักวิชาการสถาบันต่างๆเขาก็เชื่อว่าเป็นหมุดเพื่อการวัดที่ดินในสมัยนั้นส่วนหนึ่งวัดเพื่อที่จะยึดที่ของชาวบ้านหรือเพื่อทำอะไรก็แล้วแต่พอเลยสักปี 2000 ขึ้นมาเนี่ยก็มีการพิสูจน์เยอะขึ้นคนก็เริ่มปัดตกทฤษฎีหมุดอาถรรพ์ละซึ่งก็เหมือนในหนังเลยที่ตัวละครบอกว่า 99% มันเป็นของปลอมแล้วอีก 1% ล่ะมีโอกาสที่จะจริงไหมคือจากการหาข้อมูลมันไม่มีหลักฐานที่เป็นแบบประจักษ์ได้เลยอะว่าญี่ปุ่นทำจริงอย่างน้อยๆบันทึกของฝั่งไหนสักฝั่งก็ไม่มีแต่จะบอกว่าเรื่องหมุดอาถรรพ์นั้นมันถูกพบเป็นหลักฐานบันทึกไว้จริงเป็นบันทึกของราชวงศ์จองโจประจำวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 1797 มีการบันทึกว่าพระเจ้าจองโจเนี่ยทรงกังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนผู้มีความรู้ความสามารถในประเทศแล้วก็ตัดว่าเป็นเพราะในช่วงต้นราชวงศ์หมิงมีนักพรตนามว่าซอซาโฮได้ตอกหมุดเหล็ก5 เล่มเอาไว้ที่ภูเขาฮยอนด็อกซันซึ่งนักพรตซอซาโฮนั้นเป็นคนของจักรวรรดิจีนอันนี้เป็นบันทึกเดียวที่มีแล้วก็เก่าแก่มากซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้ปักหมุดเหล็กพวกนี้เพื่อทำลายฮวงจุ้ยประเทศเกาหลีแน่นอนมีคนเชื่อก็ต้องมีคนไม่เชื่อมีนักข่าวคนนึงชื่อคุณคิมยงซัมเริ่มหาข้อมูลทำข่าวเรื่องหมุดนี้มาตั้งแต่ปี 1995และมีครั้งหนึ่งที่มีการพบหมุด3 เล่มในจังหวัดซุงชองเหนือคนพื้นที่ชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่หมุดเหล็กญี่ปุ่นชาวบ้านเขาเอามาตอกไว้หลังปลดแอกเอาไว้ผูกเรือแล้วเขาก็เล่าว่ามีเคสนึงเขาเคยทำงานร่วมรังวัดที่ดินกับเจ้าหน้าที่ของญี่ปุ่นสมัยที่ยังถูกยึดครองคนนี้ก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ามันเอาไว้วัดที่ดินไม่ได้เอาไว้ตอกอาถรรพ์อะไรซึ่งมีบางส่วนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้แต่ก็ใช้คำพูดที่ค่อนข้างดูถูกแล้วก็กดขี่ประชาชนที่เชื่อเขาใช้คำว่าจิตใจต่ำช้าพวกที่เชื่อเนี่ยเป็นพวกจิตใจต่ำช้างมงายเอาจริงสรุปแล้วญี่ปุ่นทำจริงไหมเราสรุปไม่ได้ 100% แต่ตอนนี้หลักฐานทั้งหมดที่มีเนี่ยก็เหมือนจะไปในเชิงที่ตำนานหมุดเหล็กนั้นอาจจะไม่ได้เป็นความจริงแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะอีกสิ่งที่เห็นชัดในหน้าประวัติศาสตร์คือจุดเริ่มต้นของตำนานหมุดเหล็กอันนี้สมัยนั้นญี่ปุ่นก็วัดรางวัดที่ดินจริงเมื่อปี 1913 มีการบันทึกเอาไว้ว่าเกิดการต่อต้านของชาวเกาหลีต่อการตอกหมุดเหล็กของญี่ปุ่นและประชาชนก็เริ่มปล่อยข่าวลือเรื่องที่ว่าญี่ปุ่นกำลังตอกหมุดเหล็กเพื่อทำลายจิตวิญญาณของชาติผมก็มองว่าในสถานการณ์ณตรงนั้นถึงความจริงมันจะเป็นการตอกหมุดเพื่อวัดที่ดินแต่ท้ายที่สุดญี่ปุ่นก็จะยึดที่ดินผืนนั้นของชาวบ้านไปแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับการทำลายจิตวิญญาณของพวกเขาหรือเปล่าที่ผมเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่นี่ในหนังเราไปดูตำแหน่งของสุสานกันก่อนถ้าเราลองเอาเลขลัติจูดลองดิจูดมาเซิร์ชมันคือเขายังโนบงในคังวอนโดนั่นเองซึ่งจะมีตอนที่ยองกึนหันมาบอกว่ามองเห็นเกาหลีเหนือด้วยและถ้าเรามองในแผนที่ในความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้อยู่โดยสรุปก็คือในความเป็นจริงเขาลูกนี้ในคังวอนโดนั้นเป็นเขตควบคุมที่เข้มงวดมากใครจะขึ้นไปสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ทีนี้ในหนังตัวผู้กำกับเขาไม่ได้เซตเขาลูกนี้ให้เป็นแบบนั้นแต่เขาเอาลัติจูด
ลองจิจุดมาใส่เป็นเหมือนอีสเตอร์เอ็กเฉยๆว่ามีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ณจุดนี้เราจะเห็นนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพื้นที่รอบสุสานมันเป็นที่ดินส่วนบุคคลเขาก็อยู่ลึกมากต้องขับรถไปไกลการจะขึ้นไปถึงสุสานได้ต้องจอดรถไว้แล้วก็เดินเข้าไปลึกมากแค่ในแง่ภูมิศาสตร์ก็แทบไม่มีใครรู้จักคือไม่มีใครอยากขึ้นไปทำอะไรแล้วอ่ะอันนี้ถือเป็นการซ่อนหมุดด่านแรกและหลายคนอาจจะสงสัยทำไมปู่ตระกูลพักถึงโดนปฏิบัติแบบนี้ทั้งที่ตัวเขาก็พักดีกับจักรวรรดิญี่ปุ่นมาตลอดถือเป็นเบอร์ต้นในทางการเมืองสมัยนั้นเลยดูจากตำแหน่งจะว่าเป็นการหลอกใช้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปู่ยินยอมด้วยไหมเป็นการใช้ประโยชน์จากการตีตาทางสังคมแน่นอนปู่พักเนี่ยถูกตาหน้าว่าเป็นคนขายชาติเพราะฉะนั้นลูกหลานรุ่นต่อมาก็จะทำทุกวิถีทางไม่ให้ใครรู้ว่ามีหลุมศพนี้ไม่ให้รู้ว่าในหลุมคือใครซื้อที่มาเป็นที่ส่วนบุคคลไม่ให้ใครเข้ามาเด็ดขาดเพราะไม่อยากให้คนอื่นรับรู้เรื่องการขายชาติก็เลยเป็นเหมือนการซ่อนหมุดชั้นที่2ขนาดลูกหลานตัวเองยังไม่มีใครเหยียบเข้ามาไหว้สักคนเลยจนวิญญาณปู่หิวโหยแล้วก็อาฆาตคือถูกทิ้งอยู่ในนั้นเป็น100 ปีอ่ะอีกจุดหนึ่งคือช่วงที่ปู่พักยังมีชีวิตมีตำแหน่งในจักรวรรดิญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นช่วง1910ถึง1945แต่ตอนที่สร้างหมุดปีศาจตัวนี้ขึ้นมาผมรู้สึกว่ามันเก่ากว่านั้นดูจากชุดนักรบการแต่งตัวเนี่ยก็เลยคิดว่าโรงนี้น่าจะอยู่มาก่อนพอปู่ตายไอ้นักพจน์จิ้งจอกก็หลอกครอบครัวให้เอามาฝังแบบนี้เพื่อซ่อนหมุดจากคนอื่นรอบข้างอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าพระกิซุเนะหรือมุรายามะจุนจิที่ทำพิธีฝังให้นั้นเป็นคนเดียวกับที่ทำพิธีตอกหมุดเมื่อสมัยก่อนไหมเพราะถ้าเป็นคนเดียวกันอิตานี่ก็น่าจะไม่ใช่คนซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะมีตอนที่ฮาวาริมโทรหาพี่สาวเรื่องตาคนนี้พี่ก็เล่าว่าอาจารย์ของเราเนี่ยเคยเจอแล้วก็ยังมั่นใจอีกว่าตามุรายามะจุนจินั้นไม่ใช่มนุษย์เป็นปีศาจจิ้งจอกอีกซีนหนึ่งตอนที่อาของจียงมาที่วัดเธอก็บอกว่ามุรายามะจุนจิรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับโชซอนคืออันยุคของจักรวรรดิโชซอนเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี1392จนถึงประมาณปี1897ถึงได้มีการเปลี่ยนให้เป็นจักรวรรดิเกาหลีหรือแดฮันแจกุกซึ่งการที่บอกว่ามุรายามะจุนจิรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโชซอนนั้นอาจจะเป็นการใบ้ว่าเขาอาจจะอยู่มาตั้งแต่สมัย1392แล้วก็เป็นไปได้อีกจุดหนึ่งที่เขาใบ้เรามาตั้งแต่ต้นเกี่ยวกับปีศาจจิ้งจอกคือตอนที่ซังด็อกถามจียงว่าใครทำสุสานให้เขาก็บอกพระฉายากิซุเนะจริงๆมันคือคิซุเนะแต่คนเกาหลีสมัยก่อนอาจจะอ่านสำเนียงไม่ได้แบบญี่ปุ่นก็เลยเรียกสำเนียงเกาหลีกิซุเนะซึ่งคิซุเนะเนี่ยแปลตรงตัวว่าสุนัขจิ้งจอกมุมนึงมันก็ใช้เรียกสัตว์ชนิดนี้นี่แหละตามความเชื่อของญี่ปุ่นเขาเชื่อกันว่าถ้าสุนัขจิ้งจอกตัวไหนมีอายุยืนยาวมากๆก็จะกลายเป็นโยไคมีพลังพิเศษนู่นนี่นั่นจริงๆตามแต่ละภาคในญี่ปุ่นเขาก็เรียกคิซุเนะต่างกันพลังเนี่ย OP หลากหลายมากหลักๆก็จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้สิ่งผู้คนได้แล้วเขาก็จะมีคำนิยามว่าคิซุเนะเปรียบเสมือนผู้ล่อลวงที่มีเสน่ห์แผ่ซ่านไปด้วยกลิ่นอายของอันตรายและก็ความประสงค์ร้ายภาพแทนของคิซุเนะในเชิงรูปธรรมจะเป็นสุนัขจิ้งจอกแดงเป็นสายพันธุ์ที่พบได้บ่อยที่สุดในญี่ปุ่นซึ่งมันก็คือกลุ่มนี้ที่ไปปรากฏอยู่ในป่ารอบสุสานตระกูลพักเสมือนเป็นบริวารคอยสอดส่องดูแลตามตำนานเก่าแก่ญี่ปุ่นถูกเล่าเอาไว้ว่ามีชายคนหนึ่งได้พบกับหญิงสาวที่สวยมากแล้วก็อัธยาศัยดีก็เลยแต่งงานกับเธอและทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกันและตอนนั้นสุนัขที่พวกเขาเลี้ยงได้คลอดลูกออกมาตัวหนึ่งและไอ้หมาเด็กตัวนั้นเนี่ยก็เอาแต่เห่าใส่ภรรยาตลอดมีวันหนึ่งมันทำให้เธอตกใจแล้วทันใดนั้นภรรยาของเขาก็เปลี่ยนร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกป่าและกระโดดขึ้นไปบนยอดรั้วสุดท้ายแล้วสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยก็ถูกบังคับให้แยกทางกันแต่ความรักของพวกเขายังคงเหมือนเดิมฝ่ายผู้หญิงที่เป็นจิ้งจอกจะมานอนกับเขาทุกคืนซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่าคิซุเนะซึ่งเกิดจากคิสึที่แปลว่ามากับเนะแปลว่านอนถึงหลายคนจะไม่ค่อยยอมรับที่มาของคิซุเนะแบบนี้เท่าไหร่แต่เรื่องเล่าลักษณะนี้ในญี่ปุ่นก็มีให้เห็นตลอดที่ปีศาจจิ้งจอกมักจะเป็นผู้หญิงและมักจะเกี่ยวข้องกับความรักและมนุษย์ซึ่งกลับมาในหนังมุรายามะจุนจินั้นจะดูชั่วร้ายมากและจากคำใบ้ที่ผมบอกเขาน่าจะอยู่มานานตั้งแต่ปี1932ถ้านับอายุก็ราวๆ600กว่าปีเข้าไปแล้วทีนี้มาอีกคำใบ้ที่เขาใบ้มาตั้งแต่ต้นจิ้งจอกหักเอวเสือจิ้งจอกในที่นี้หมายถึงมุรายามะจุนจิที่น่าจะเป็นปีศาจจิ้งจอกส่วนเอวเสือเนี่ยก็คือแนวเทือกเขาคาบสมุทรเกาหลีนี่แหละที่เป็นเสมือนกระดูกสันหลังของเสือซึ่งพิกัดที่ปักหมุดอย่างที่บอกมันเป็นเซ็นเตอร์รวมพลังงานตามหลักฮวงจุ้ยเพราะฉะนั้นไอ้โลงเนี้ยคือหมุดเหล็กอันใหญ่ที่มีพลังเยอะมากอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องชื่อมุรายามะจุนจิเนี่ยเขาเรฟมาจากมุรายามะจิจุนในประวัติศาสตร์แล้วเขาเป็นคนของกองบัญชาการญี่ปุ่นที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างด้านคติชนวิทยาของเกาหลีเช่นความเชื่อพื้นถิ่นต่างๆไหนคนเกาหลีเชื่อแบบไหนพิธีกรรมมีอะไรบ้างทำอะไรบ้างยังไงละเอียดยิบแล้วก็ออกมาเป็นเปเปอร์รายงานวิจัยให้ฝั่งญี่ปุ่นซึ่งหลักๆที่คนรู้จักกันจะมี4เล่มนี้เล่มแรกผีและวิญญาณของเกาหลีเมื่อปี1929ฮวงจุ้ยของเกาหลีเมื่อปี1931ร่างทรงของเกาหลีเมื่อปี1932การเสี่ยงทายและการพยากรณ์ของเกาหลีเมื่อปี1933อันนี้4เล่มหลักจริงๆมีเยอะกว่านี้มากซึ่งแค่4เล่มนี้นะเอาจริงครอบคลุมแทบจะทุกด้านของจิตวิญญาณไปละ
เรามาดูถึงอีตาปีศาจซามูไรนี่กันหน่อยฮาวาริมอธิบายเอาไว้ว่ามันเป็นผู้สถิตคือในหนังถ้าผมฟังไม่ผิดเขาน่าจะใช้คำว่าชองหยองนิยามของมันก็คือวิญญาณที่สถิตอยู่ในสรรพสิ่งต่างๆเช่นต้นไม้แม่น้ำภูเขาสิ่งของจริงๆแล้วคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ไม่ได้ใช้กันมากเท่าที่ผมหาข้อมูลมาคำว่าชองหยองเนี่ยมักจะถูกแปลเป็นภาษาต่างประเทศเช่นการแปลคำว่า elemental หรือธาตุทั้งหลายก็จะใช้คำนี้คำว่า spirit ตามคติวิญญาณนิยมก็จะถูกแปลเป็นคำนี้ในภาษาเกาหลีคำว่ายินก็จะถูกแปลเป็นคำนี้ในภาษาเกาหลีเช่นกันเพราะฉะนั้นมันเป็นคำที่ค่อนข้างหลากหลายมากในหนังเขาแปลเป็นไทยว่าผู้สถิตในเกาหลีใต้ปัจจุบันถ้านิยามเนี่ยไอ้คำนี้เป็นแนวคิดที่ผสมผสานระหว่าง elemental ตามหลักฮวงจุ้ยกับตัวตนทางจิตวิญญาณตามหลักคติวิญญาณนิยมถ้ามองภาพง่ายๆ elemental ตามหลักฮวงจุ้ยคือธาตุทั้ง5จิตวิญญาณตามหลักคติวิญญาณนิยมก็คือวิญญาณมนุษย์หรือสัตว์เหมือนที่ฮาวาริมบอกเพราะฉะนั้นมันก็คือสิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นปีศาจซามูไรในหนังนี่แหละแล้วเขาก็เบสมาจากความเชื่อนี้เราลองมาดูธาตุทั้ง5ตัวดาบเพลิงที่ยัดอยู่ในศพคือธาตุทองหรือโลหะบวกกับธาตุไฟตัวดินที่ฝังกลบก็คือธาตุดินธาตุไม้ก็คือโลงไม้ที่ใช้ฝังส่วนธาตุน้ำล่ะคือนูเรออนนะหรือไอปีศาจงูผีหัวผู้หญิงที่เราเห็นนี่แหละตามตำนานปีศาจตัวนี้จะชอบอยู่ตามแหล่งน้ำผมจะเปียกตลอดอันนี้คือธาตุทั้ง5ส่วนตัวตนทางจิตวิญญาณก็คือซามูไรที่ถูกตัดหัวทีนี้สิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นปีศาจซามูไรคือตัวตนทางจิตวิญญาณบวกกับธาตุไฟและโลหะก็คือดาบเพลิงคำถามคือผ่านมาเป็นกี่ร้อยปีเนี่ยทำไมมันถึงหลับไหลอยู่แบบนั้นเพราะตามหลักความเชื่อแล้วธาตุทั้ง5คือการคอนเทนเป็นการกักขังเสมือนเป็นกรงหนึ่งเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาไม่มีใครไปยุ่งไอปีศาจซามูไรตัวนี้ก็หลับไหลทำหน้าที่เป็นหมุดปักดินอยู่เหมือนเดิมแต่ในหนังพอขุดศพปู่พักออกมาธาตุดินเริ่มเสียสมดุลผลงานก็ไปฟันเอานูเรออนนะอีกที่เป็นตัวแทนของธาตุน้ำทุกคนจะเห็นนะครับว่าหลังจากมันตายเนี่ยฝนก็กระหน่ำตกลงมาแบบไม่มีปีไม่มีขลุ่ยตอนนี้สมดุลเสียไปแล้ว2ธาตุคือดินกับน้ำส่งผลเป็นลูกโซ่เสมือนเป็นอาถรรพ์เป็นอาเพศที่เกิดขึ้นเกิดเรื่องราวทั้งหมดผลักดันให้ซังด็อกกลับมาขุดหลุมจนเจอเข้ากับโลงยักษ์แล้วก็เอามันขึ้นมาเป็นการทำลายธาตุดินอย่างสมบูรณ์ทีนี้วงจรเสียและคอนเทนไม่อยู่ปีศาจตัวนี้ก็หลุดออกมาได้ฝั่งญี่ปุ่นมันจะมีคติความเชื่ออันนึงที่คล้ายๆกันจะเรียกว่าซึกุโมกามิเขาจะเชื่อว่าวัตถุไหนที่อายุเกิน100 ปีขึ้นไปพวกมันจะมีชีวิตขึ้นมาซึ่งตำนานดั้งเดิมเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวเขาก็เล่าว่ามีครอบครัวนึงทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ก็ทิ้งของที่ไม่ใช้ไปแต่ปรากฏว่าไอ้ของกลุ่มนั้นเนี่ยรู้สึกโกรธเลยขอพรเทพองค์หนึ่งให้พวกเขามีชีวิตขึ้นมาเทพก็จัดให้พอมีชีวิตปุ๊บไอ้ของพวกเนี้ยก็ออกไปกินครอบครัวนั้นจนหมดแล้วก็เต้นรำดื่มเหล้าฉลองกันอันนี้ตำนานแบบน่ากลัวอีกตำนานพื้นบ้านนึงจะค่อนข้างดูน่ารักซะหน่อยเขาบอกว่ามันจะมีชีวิตแล้วก็จะออกไปแกล้งคนเพราะอยู่เฉยๆเป็น100 ปีนะเบื่อก็เป็นความเชื่อหนึ่งฝั่งญี่ปุ่นทีนี้ในหนังปีศาจซามูไรตัวนี้เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้แต่ผมคิดว่านางน่าจะตายตั้งแต่ยุคก่อนการยึดครองเกาหลีของจักรวรรดิญี่ปุ่นแล้วมันจะมีประโยคนึงที่ปีศาจตัวนี้พูดตอนไปเจอซังด็อกอะที่บอกว่ามากกว่า500 ปีที่ข้าท่องจำปกรณ์ที่อยู่บนตัวเจ้าได้ปกรณ์แปลว่าคัมภีร์หนังสือตำราในที่นี้คือพระไตรปิฎกแสดงว่าอายุยังต่ำคนนี้เนี่ยน่าจะ500อัพเข้าไปแล้วและซามูไรคนนี้น่าจะเป็นชนชั้นสูงเป็นชนชั้นปกครองของฝั่งญี่ปุ่นมันจะมีตอนที่นางฟื้นขึ้นมาถามหาปลาอายุเนี่ยเป็นปลาน้ำจืดที่ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งสายน้ำในญี่ปุ่นเนื้อจะหวานมากไม่มีความเหม็นคาวสมัยก่อนคนที่ได้กินเนี่ยต้องเป็นระดับแบบว่าชนชั้นสูงชาวบ้านสามัญชนไม่มีทางได้กินก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันถึงฐานะของขุนศึกคนนี้แล้วมันจะมีอีกประโยคนึงที่พูดเอาไว้ตอนที่ข้าถูกเก็บไว้ที่วัดไดโทกุจิจิ้งจอกนั่นพาข้ามาที่สนามรบแห่งนี้แทนที่จะเป็นศาลเจ้านำซานคงเป็นคำสั่งเจ้าคาตาฮิโตะนั่นหรือไม่ก็เจ้ามาโกโตะตอนแรกที่ดูเป็นประโยคที่แบบว่าอะไรวะงงทีนี้เรามาดูทีละอันเริ่มที่วัดไดโทกุจิเป็นกลุ่มวัดที่อยู่ในเกียวโตประเทศญี่ปุ่นซึ่งใหญ่มากในนั้นจะมีวัดย่อยๆอีกประมาณ24วัดและสมัยก่อนขุนนางซามูไรตระกูลใหญ่ๆเนี่ยมักจะบริจาคเงินสร้างวัดขนาดเล็กเอาไว้ในพื้นที่ของวัดใหญ่เพื่อใช้เป็นสุสานประจำตระกูลนั่นก็หมายความว่าเหล่าขุนศึกชนชั้นสูงคือระดับแม่ทัพขึ้นไปเนี่ยมักจะถูกฝังไว้ในกลุ่มวัดเหล่านี้ในหนังการที่ปีศาจตัวนี้บอกว่าข้าถูกเก็บไว้ที่วัดไดโทกุจิก็อาจจะหมายถึงตัวตนของเขาคือหนึ่งในชนชั้นปกครองคนหนึ่งที่ถูกฝังอยู่ที่นี่และเขาก็บอกอีกว่าไอ้จิ้งจอกนั้นพาข้ามาที่สนามรบแห่งนี้แทนที่จะเป็นศาลเจ้านำซานอันศาลเจ้านำซานเนี่ยเป็นศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่สร้างขึ้นเมื่อปี 1925 บนภูเขานำซานในกรุงโซลโดยรัฐบาลอาณานิคมของญี่ปุ่นสมัยนั้นถือเป็นศาลเจ้าชินโตที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีเขาก็จะมีการบังคับให้ประชาชนเนี่ยมากราบไหว้บูชาซึ่งแน่นอนขุนศึกคนนี้รู้สึกว่าการที่ถูกฝังอยู่ที่วัดไดโทกุจิในญี่ปุ่นนั้นถือเป็นการสมเกียรติกับเขาแล้วถ้าขุดร่างขึ้นมาเนี่ยเอาไปไว้ที่ศาลเจ้านำซานก็ถือว่ายังสมเกียรติแต่นี่กลับเอามาทำหมุดเดินได้อย่างที่เราเห็นซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้ยินยอมส่วนการเอ่ยถึงคาตาฮิโตะกับมาโกโตะ
ะในบริบทของหนังก็คงจะเป็นคนที่เขารู้จักสมัยนั้นซึ่งผู้กำกับก็น่าจะเรียนมาจากบุคคลทางประวัติศาสตร์จริงที่เกี่ยวข้องกับการยึดครองเกาหลีคนแรกคือไซโตะมาโกโตะเป็นผู้สำเร็จราชการเกาหลีของจักรวรรดิญี่ปุ่นสมัยนั้นมาโกโตะเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายกลืนชาติเกาหลีแล้วก็เป็นคนสั่งให้สร้างศาลเจ้านำศาลส่วนคนที่2คาตาฮิโตะคนก็เดากันว่าน่าจะเป็นปรินซ์ฮานินโนมิยะโคโตฮิโตะซึ่งดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารบกของจักรวรรดิญี่ปุ่นในยุคนั้นเพราะฉะนั้นประโยคนี้ที่ปีศาจขุนศึกพูดก็เป็นเหมือนอีสเตอร์เอ็กที่ผู้กำกับจงใจใส่เข้ามาเพื่อให้เชื่อมถึงบริบททางประวัติศาสตร์ในยุคอาณานิคมมีอีกส่วนหนึ่งที่ตอนแรกผมสงสัยคือหลังจากที่บงกิวถูกทำร้ายบาดเจ็บที่วัดโพกุกเขาก็เหมือนถูกสิงด้วยวิญญาณดวงหนึ่งตอนแรกก็คิดว่าเป็นวิญญาณซามูไรคนนี้หรือเปล่าแต่บางทีมันก็เรียกอีกคนนึงว่านายท่านทีนี้ก็เริ่มสับสนแล้วมันเป็นลูกน้องหรือมันเป็นยังไงวะแต่พอหาข้อมูลไปเรื่อยๆก็ไปเจอเข้ากับอินโฟเมชันด้านคติชนวิทยาความเชื่อในแง่ที่ว่าจิตวิญญาณเนี่ยสามารถถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วนได้เราไปดูแนวคิดแรกอิจิเรชิคอนเป็นแนวคิดของลัทธิชินโตเขาก็เชื่อกันว่าคนเราจะมี1จิต4วิญญาณแรกก็คืออารามิตามะวิญญาณแห่งความกล้าความทะเยอทะยานต่างๆวิญญาณที่2นิกิมิตามะวิญญาณแห่งความสงบและการเชื่อมโยงซาคิมิตามะวิญญาณแห่งความรักและความคิดสร้างสรรค์คุชิมิตามะวิญญาณแห่งปัญญาและความมหัศจรรย์ทีนี้มันจะมีคำว่าคิกาเระหรือพลังงานที่เหี่ยวเฉาซึ่งเกิดจากความเครียดความเศร้าความคับข้องใจในชีวิตไอ้คิกาเระเหล่านี้เนี่ยจะทำให้วิญญาณทั้ง4ในตัวคุ้มคลั่งฟังมาถึงตรงนี้ถ้าเราพูดตามแนวคิดของอิจิเรชิคอนและมองมาที่ตัวของซามูไรที่ถูกเอามาทำเป็นหมุดก็พูดได้ว่าอารามิตามะในตัวของเขานั้นกำลังคุ้มคลั่งแล้วก็มีอำนาจสูงสุดฝั่งเต็มไปด้วยความโกรธแค้นจากสงครามอย่างที่เราเห็นขนาดผ่านมาไม่รู้กี่ร้อยปีก็ยังคงรบต่อเห็นอยู่แล้วว่าไม่มีอะไรไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงดาบไอตอนออกมาจากโรงก็ไปฆ่าตัดหัวคนเลี้ยงหมูเพราะคิดว่าเป็นฆ่าศึกอันนี้ก็เป็นความเชื่อหนึ่งที่บอกว่าจิตเรามีหลายวิญญาณอีกอันนึงคือบุญเรเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการแบ่งแยกดวงวิญญาณของเทพเจ้าถ้าพูดได้เข้าใจง่ายๆก็คือมีเทพองค์หนึ่งที่คนเคารพนับถือกันซึ่งในวัดแทบทั่วประเทศเนี่ยมีรูปเคารพของเทพองค์นั้นเยอะแยะไปหมดซึ่งก็ต้องผ่านการทำพิธีแล้วเขาก็เชื่อว่าอานุภาพของเทพทุกคนที่ถูกแบ่งออกมานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ทัดเทียมกันอันนี้คือการแบ่งภาคของวิญญาณในเทพเจ้าซึ่งฝั่งอสูรหรือปีศาจเขาไม่ได้มีการทำพิธีแบ่งภาคเนาะเพราะจะไปแบ่งทำไมอสูรแต่ก็มีความเชื่อว่าอสูรชั้นสูงที่มีพลังมากๆนั้นสามารถแยกจิตวิญญาณของตัวเองได้เช่นกันถ้ายึดตามคติความเชื่อแบบนี้แล้วสิ่งที่อยู่ในตัวบงกิวหลังจากโดนทำร้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของจิตวิญญาณขุนศึกที่เป็นเหมือนสิ่งเดียวกันแล้วก็เป็นเหมือนข้าวรับใช้ของร่างต้นเราจะเห็นว่าในหนังเนี่ยบางทีไอ้ที่อยู่ในร่างบงกิวก็จะเรียกอีกคนว่านายท่านบางทีก็เป็นเหมือนภาพสะท้อนของอีกคนหนึ่งตอนที่ซามูไรกินปลาอายุเขาก็เคี้ยวตามตอนที่พูดอะไรก็พูดตามตอนที่โดนสาดเลือดม้าก็โดนตามเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไอ้ที่อยู่ในตัวบงกิวเนี่ยคือสิ่งเดียวกันเหมือนเป็นการแบ่งภาคของเทพที่ไปสถิตตามรูปเคารพนั่นแหละทีนี้มันจะมีอีกซีนหนึ่งที่ปีศาจซามูไรพูดว่าข้านั้นโดนตัดหัวที่เซกิงาฮาระเป็นประโยคสั้นๆแต่มันสะท้อนให้เราได้เห็นอะไรบ้างอันเซกิงาฮาระเนี่ยเป็นเมืองหนึ่งในญี่ปุ่นมีความเกี่ยวข้องกับการทำสงครามแย่งชิงอำนาจภายในที่เรียกว่ายุทธการเซกิงาฮาระเมื่อประมาณปี 1600 แน่นอนมันต้องมีฝ่ายแพ้และชนะฝ่ายแพ้เนี่ยเป็นฝั่งของแม่ทัพที่ชื่อว่าอิชิดะมัสึนาริผลก็คืออิชิดะมัสึนาริถูกนำตัวไปประหารชีวิตด้วยการตัดหัวที่เกียวโตจนเมื่อปี 1907 ได้มีการขุดพบกะโหลกและกระดูกส่วนอื่นซึ่งอยู่ในวัดซังเกงอินเป็นหนึ่งในวัดย่อยของวัดไดโทกุจิก็เป็นวัดเดียวกันกับที่ซามูไรบอกว่าตัวเองถูกฝังอยู่ที่นั่นและในความเป็นจริงปัจจุบันสุสานของเขาก็ยังอยู่ที่ซังเกงอินและถ้าถามว่าอิชิดะมัสึนาริมีความเกี่ยวข้องกับการลุกลานเกาหลีไหมก็ต้องบอกว่ามีอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกการที่จักรวรรดิญี่ปุ่นบุกเกาหลีนั้นมันไม่ได้มีแค่ตอนช่วง 1910 ถึง 1945 ช่วงเดียวมันจะมีไอ้ที่ก่อนนั้นอีกมากมายหนึ่งในนั้นคือสงครามอิมจินที่เกิดขึ้นช่วงราวๆปีคศ 1592 และอิชิดะมัสึนารินั้นก็เคยเป็นทั้งฝ่ายบริหารจัดการเสบียงในสงครามดูแลเรื่องการสื่อสารรวมถึงลงไปรบเองก็มีด้วยความเชื่อมโยงทั้งหมดนี้ก็อาจเป็นไปได้ว่าเป็นการโยงถึงอิชิดะมัสึนาริหรือเปล่าอันนี้แค่ชวนคุยกันพอผู้กำกับเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลไหนแบบจริงจัง 100% แต่เป็นการผสมผสานสิ่งเหล่านั้นเข้าด้วยกันถ้าฟังจากที่ผมพูดในหนังเนี่ยปีศาจซามูไรบอกว่าถ้าถูกตัดหัวที่เซกิงาฮาระซึ่งที่เราวิเคราะห์กันมันมีความเข้าได้กับอิชิดะมัสึนาริแต่เขานั้นถูกประหารโดยการตัดหัวที่เกียวโตจริงๆขุนศึกชนชั้นสูงที่ถูกประหารที่เซกินาฮาระแบบถูกตัดหัวที่นั่นเลยก็มีคือโยตานิโยชิซึงุเป็นแม่ทัพฝั่งอิชิดะมัสึนารินี่แหละแต่เขาควานท้องตัวเองและสมัยนั้นการควานท้องจะต้องมีผู้ช่วยหรือลูกน้องคอยตัดหัวเพื่อลดความทรมานเขาก็ให้ลูกน้องนี่แหละตัดหัวแล้วก็เอาไปฝังไม่ให้ข้าศึกเจอจะเห็นว่ามีการผสมผสานหลายบริบททางประวัติศาสตร์แล้วก็หลากหลายคติชนญี่ปุ่นเอาไว้ในตัวของขุนศึกคนนี้ท
ทีนี้ไอ้ลูกไฟในเรื่องตามความเชื่อจริงมีอะไรแบบนี้ไหมผมว่าคนที่ดูอนิเมะฝั่งญี่ปุ่นบ่อยๆน่าจะคุ้นกันเยอะละมาดูอันแรกคือสิ่งที่เรียกว่าทิโตดามะตามความเชื่อจะบอกว่ามันคือลูกไฟที่เป็นตัวแทนของดวงวิญญาณมนุษย์อาจจะมีสีแดงสีส้มสีขาวอมฟ้าก็ได้แต่ลูกไฟแบบทิโตดามะนั้นจะลอยต่ำๆไม่ได้สูงมากแล้วก็ลอยช้าๆตามตำนานพื้นบ้านเล่าว่าลูกไฟแบบนี้เนี่ยจะชอบลอยอยู่แถวสุสานแถวสถานที่จัดงานศพหรือบ้านที่เพิ่งมีคนเสียชีวิตจะว่ากันว่าลูกไฟแบบนี้จะมีหางเป็นเส้นยาวๆแล้วก็จะไม่ได้มีอันตรายกับผู้คนแค่ออกมาลอยไปลอยมาแวบเดียวก็หายไปอันต่อมาโอนิบิหรือลูกไฟปีศาจมักจะอาศัยอยู่ตามสุสานในป่าเขาคอยกินพลังงานชีวิตของมนุษย์เป็นอาหารเพราะฉะนั้นลูกไฟแบบนี้ถือว่าอันตรายตามคติชนพื้นบ้านเชื่อว่ามันเป็นดวงเล็กๆสีขาวๆฟ้าๆสีแดงก็เจอได้แต่น้อยกว่าซึ่งดูขัดกับในหนังมากที่เป็นแบบโอ้โหลูกไฟอันเบอร์เคฟตามคติความเชื่อเนี่ยไอโอนิบิมันจะรวมกันเป็นกลุ่มๆประมาณ 20-30 ดวงแล้วก็สามารถแปลงเป็นหน้าคนได้ตัวที่มันเคยกินเข้าไปปลอมเสียงได้เชื่อว่าเกิดจากความอาฆาตเครียดแค้นของดวงวิญญาณมนุษย์หรือสัตว์แล้วก็มีอีกหลายตำนานที่ลูกไฟมักจะเกี่ยวข้องกับปีศาจแล้วก็ความผิดบาปเช่นโยไคที่ชื่อว่าคาชะที่ตกลงมาจากฟ้าในรูปลักษณ์ของลูกไฟยักษ์หรือจะเป็นโซเกนบิตำนานของพระที่ทำผิดวินัยร้ายแรงจนกลายมาเป็นวิญญาณหัวพระที่มีไฟลุกท่วมซึ่งในหนังเขาก็เบสมาจากคติชนพวกนี้นี่แหละยิ่งไฟสีส้มสีแดงจะสื่อชัดถึงความชั่วร้ายโทสะความอาฆาตและพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ยิ่งลูกไฟใหญ่เท่าไหร่ก็สื่อถึงอัตตาที่ยึดถือซึ่งไม่ต่างอะไรกับปีศาจขุนศึกในเรื่องเอ็กซูมาอย่างที่เราเห็นทีนี้มันจะมีซีนหนึ่งที่หลายคนคาใจตอนที่ฮวาริมกำลังจะโดนฆ่าแต่จู่ๆปีศาจซามูไรเนี่ยก็หันไปเห็นเจดีย์เล็กๆแล้วก็กลายเป็นลูกไฟกลับหลุมไปตรงนี้ผู้กำกับไม่ได้อธิบายชัดเจนแต่คนก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาซึ่งสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดคือเจดีย์นั้นเป็นภาพแทนของศาสนาตัวซามูไรเองก็อยู่ในยุคสมัยที่ศาสนาที่ตนนับถือเนี่ยมันกล้าแกร่งมากพอหันไปเห็นเจดีย์เลยตระหนักได้ว่าเฮ้ยฉันอยู่ในวัดนี่นาทุกคนจะเห็นว่าตอนแรกที่นางเดินกลับมาที่โรงแล้วก็บอกว่าไปตัดหัวนายพลฆ่าศึกมาเราก็แอดซูมว่าซามูไรคนนี้อาจจะเข้าใจว่าอยู่ในสนามรบทีนี้ก็จะมีคนคิดว่าอะไรวะเกรงใจวัดเกรงใจศาสนาแต่ฆ่าพระเนี่ยนะคือหลวงพ่อที่โดนจกตับตุยอ่ะหลวงพ่อเป็นพระเกาหลีไงอุดมการณ์ของชาติสมัยนั้นมันก็ย่อมสำคัญกว่าอยู่แล้วยิ่งเป็นคนเกาหลีที่ตัวเองต้องเข้ามาลุกลานอีกก็จกตับเลยไม่สนคือในหนังเนี่ยมีการสอดไส้บริบททางประวัติศาสตร์เยอะมากผมเองก็ไม่แน่ใจว่าในคลิปนี้พูดหมดหรือยังแต่ทุกคนเม้นเสริมก็ได้นะครับถือเป็นการแชร์ความรู้กันสนุกดีและนอกจากด้านประวัติศาสตร์แล้วทางคติชนก็ใส่มาเยอะเหมือนกันจากการสัมภาษณ์ของผู้กำกับเนี่ยและจากที่ผมหาข้อมูลมาบอกเลยว่า 90-99% อิงมาจากหลักคติชนวิทยาที่มีการบันทึกไว้จริงอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้เข้ากับบริบทการเป็นภาพยนตร์แต่สิ่งที่เราเห็นนั้นเกิน 90% มีความเชื่อนี้อยู่จริงทีนี้เรามาพูดถึงความเชื่อต่างๆในภาพยนตร์กันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างและบอกก่อนว่าผมอาจจะพูดไม่หมดครบทุกอย่างขนาดนั้นเพราะมันเยอะมากมันมีเล็กๆน้อยๆแทรกเต็มไปหมดเลยแล้วก็เห็นมีหลายคนเขียนเอาไว้ตามบทความต่างๆเพราะฉะนั้นผมจะขอเลือกอันที่เราเห็นชัดๆหลักๆละกันขอเริ่มด้วยเมนหลักความเชื่อกับสิ่งที่เรียกว่ายศบารัมเป็นสิ่งที่ฮาวาริมตั้งข้อสงสัยไว้ตั้งแต่แรกว่าเรื่องแปลกๆทั้งหมดน่าจะเกิดจากสิ่งนี้ตัวอักษรแรกของคำนี้เนี่ยแปลว่าหลุมศพเพราะฉะนั้นแปลตรงตัวก็คือลมจากสุสานหรือลมจากหลุมศพในหนังเขาจะแปลเป็นเสียงเพลียกจากสุสานซึ่งตามความเชื่อแล้วลมหรือเสียงเพลียกนั้นก็คือบริบทแทนคำว่าอาเพศและคำว่าอาเพศเนี่ยก็จะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างผิดปกติวิสัยเป็นลางบอกเหตุไม่ดีหรือคาดว่าจะนำมาซึ่งความหายนะและสิ่งชั่วร้ายถ้าเรามาดูตามความหมายรวมๆยศบารัมเนี่ยคืออาเพศที่เกิดจากสุสานเกิดยังไงในเกาหลีจะมีความเชื่อว่าบรรพบุรุษถ้าถูกฝังเอาไว้ในทำเลที่ดีตามหลักฮวงจุ้ยก็จะทำให้วิญญาณสงบส่งผลทำให้คนที่เหลืออยู่ในตระกูลสงบร่มเย็นเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยแต่ในทางกลับกันถ้าสุสานของบรรพบุรุษนั้นทำเลไม่ดีหรือจู่ๆมีน้ำมาขังในหลุมศพมีรากไม้มาชอนทำลายหรือมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นบริเวณนั้นก็จะเกิดยศบารัมหรืออาเพศจากสุสานขึ้นแบบที่ครอบครัวตระกูลพักเจอทุกคนในตระกูลจะฝันถึงปู่พ่อของจียงตัวจียงเองหรือลูกของเขาก็มีอาการแปลกๆที่ไม่สามารถหาสาเหตุทางการแพทย์ได้จียงก็บอกว่าทุกครั้งที่หลับเนี่ยมักจะได้ยินเสียงกรีดร้องเสมออะไรพวกนี้เรียกว่ายศบารัมซึ่งมันจะมีอีกชื่อหนึ่งซันบารัมแปลตรงตัวก็คือลมจากภูเขาตัวอักษรตัวแรกของคำนี้มาจากคำว่าซันโซหมายถึงฮวงซุยหรือสุสานที่สมัยก่อนในเกาหลีสุสานบรรพบุรุษเนี่ยมักจะตั้งอยู่บนภูเขาเพราะฉะนั้นซันบารัมก็จะมีนิ่งเดียวกันกับยศบารัม
ตามคติชนเกาหลียศบารัมหรือซันบารัมนั้นต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคผมขอยกตัวอย่างเอามาเล่าให้ทุกคนฟังที่จังหวัดชอนลานัมโดอำเภอจางชองเขาจะเรียกกันว่าซันซดทันก็มีความเชื่อเรื่องสาเหตุอะไรนี่แหละคล้ายกันยกตัวอย่างสาเหตุหนึ่งบอกว่าถ้าลูกหลานไปตั้งสุสานบริเวณที่มีน้ำไหลลงมาจากเขาจะทำให้ลูกหลานเป็นบ้าไม่ก็เสียชีวิตก็เลยต้องหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีน้ำตัวอย่างที่2จังหวัดชุงชองนัมโดจะเรียกกันว่าซันวาบารัมหรือยศชันก็เบสมาจากความเชื่อเดียวกันแต่ละที่ก็จะมีการจัดการไม่เหมือนกันแล้วแต่วัฒนธรรมแต่หลักๆแล้ววิธีแก้คือสิ่งที่เรียกว่าพัมโยหรือก็คือชื่อหนังในภาษาเกาหลีนี่เองพามโยเนี่ยคือการที่ขุดเอาศพต้นตอที่ทำให้เกิดยศบารัมขึ้นมาเพื่อเอาไปฝังที่ใหม่ที่ดีกว่าเดิมหวังเปลี่ยนโชคชะตาของตระกูลหรือจะเอาไปเผาก็แล้วแต่ในทางแอนโทรโพโลจีนั้นพามโยถือเป็นเหมือนกระบวนการเปลี่ยนผ่านอย่างหนึ่งเพื่อผลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายก็ถือเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้คนในตระกูลมีความสบายใจขึ้นไม่ว่าสาเหตุของเรื่องต่างๆมันจะเกิดจากเรื่องลี้ลับจริงหรือไม่ก็ตามซึ่งการทำพามโยจะมีขั้นตอนหลักๆแบบที่เราเห็นในหนังเลยต้องบอกงี้ก่อนในหนังเนี่ยอย่างที่เรารับรู้เขาจะมีพิธีกรรมที่ฮาวาริมทำร่วมกับการทำพามโยผมขอพูดถึงพามโยก่อนตามความเชื่อแล้วไม่ใช่พอเรารู้แล้วว่าเกิดยศบารัมแล้วปุ๊บจะขุดศพขึ้นมาได้เลยมันต้องมีการดูฤกษ์อีกขอขมาเทพบนภูเขาขอขมาบรรพบุรุษแล้วก็ตะโกน3ครั้งเอาที่ขุดเคาะลุมเหมือนที่เราเห็นจียงทำพอขุดออกมาปุ๊บก็ต้องมาเรียงกระดูกอาบน้ำทำความสะอาดนู่นนั่นนี่อีกจะย้ายไปฝังที่ใหม่หรือว่าเผาก็แล้วแต่เจ้าภาพซึ่งไอการจัดเรียงกระดูกเนี่ยเขามีหลักด้วยนะว่าต้องเรียงแบบไหนวางตรงไหนเพื่อทำให้วิญญาณสงบแล้วก็ส่งไปสวงสวรรค์แต่ในหนังเจ้าภาพอย่างจียงไม่แม้แต่จะเปิดโลงกระดูกก็ไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เรียงนับใหม่คือผิดหลักการและบวกกับที่ซังด็อกมองว่าทำเลนี้เนี่ยเป็นที่ที่เลวร้ายที่สุดไม่ควรมีมนุษย์คนไหนถูกฝังที่นี่เลยทำให้เกิดพิธีกรรมของฮาวาริมขึ้นมาควบคู่เราจะเรียกรวมๆว่าพิธีกรรมขุดที่กระทำโดยร่างทรงหรือมูซกอินในที่นี้คือฮาวาริมซึ่งขุดนั้นค่อนข้างหลากหลายแต่เขาจะมีลำดับขั้นตอนย่อยเฉพาะสำหรับเคสของยศบารัมที่เรียกว่ากอรีอันแรกเราเรียกว่าภูชองกอรีเป็นพิธีการปัดเป่าสิ่งอัปมงคลปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายก่อนที่เทพเจ้าหรือวิญญาณบรรพบุรุษจะเข้ามาในพื้นที่บวกกับเพื่อเป็นการชำระล้างไม่ให้คนร่วมพิธีต้องติดอาถรรพ์บางอย่างกลับไปต่อมาชูซังกอรีเป็นการอัญเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษในตระกูลให้มาประทับในร่างของมูซกอินเพื่อพูดคุยกับลูกหลานกินอาหารข้าวหวานที่ลูกหลานเตรียมไว้ให้อารมณ์เหมือนเป็นการปรับทุกข์ปรับความเข้าใจกันเป็นการบอกกล่าวว่าเราจะขุดท่านไปฝังที่ใหม่แล้วนะท่านโอเคไหมประมาณนั้นซึ่งในเคสจริงวิญญาณบรรพบุรุษที่มีปัญหาจริงเนี่ยพอเขาเข้าร่างปุ๊บเขาก็จะร้องไห้เหมือนร้องทุกข์น้ำท่วมเต็มโรงเลยหนาวมากอะไรอย่างเงี้ยพิธีที่3โซนังกอรีเป็นพิธีที่ไหว้เทพเจ้าที่อยู่ณบริเวณนั้นเขาเชื่อกันว่าการไปทำอะไรก็แล้วแต่ถือเป็นการละเมิดอาณาเขตของเทพเจ้าก็เลยต้องทำการบอกกล่าวเส้นไหว้ขออนุญาตพิธีที่4แฮวอนกอรีเป็นพิธีที่จะปลอบประโลมวิญญาณบรรพบุรุษคือเขาเชื่อว่าเวลาเกิดยศบารัมเนี่ยวิญญาณบรรพบุรุษจะโกรธลูกหลานมากก็เลยต้องทำพิธีนี้เพื่อให้เกิดการปล่อยวางการยึดติดเหล่านั้นเป็นเหมือนการชำระล้างความเจ็บปวดความโกรธแค้นของวิญญาณทีนี้ในหนังเราอาจจะไม่ได้เห็นพิธีพวกนี้ชัดๆเป็นขั้นเป็นตอนเขาก็ต้องมีการดัดแปลงเนาะซึ่งภูชองการีเนี่ยเราเห็นแน่ๆแล้วเป็นการปัดเป่าสิ่งอัปมงคลต่างๆและในหนังเขาก็จะมีการอธิบายถึงหมู่5ตัวนี้ว่าเป็นการเอาไว้รับอาถรรพ์แทนคนขุดหลุมทั้ง5คนโชซังกอรีเนี่ยอันนี้เราจะไม่ได้เห็นเขาอัญเชิญวิญญาณบรรพบุรุษหรืออะไรแต่จะเป็นการอัญเชิญเทพแทนหรือซอนังการีส่วนแฮวอนกอรีเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ได้เห็นเพราะด้วยข้อจำกัดของตระกูลพักที่อยากจบเรื่องไม่อยากให้ใครรู้อะไรเยอะพอขุดลงขึ้นมาได้ก็จะให้เผาทั้งโรงเลยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขั้นตอนมันค่อนข้างผิดหลักในแง่ความเชื่อถ้าโรงไม่ถูกเปิดออกวิญญาณของปู่ก็จะไม่หลุดออกมาไม่ออกไปฆ่าลูกหลานคือถ้าทุกอย่างทำครบตามขั้นตอนอัญเชิญวิญญาณปลอบประโลมเอากระดูกมาทำความสะอาดแล้วก็เรียงตามหลักของเขาวิญญาณปู่พักอาจจะไม่ได้ตามฆ่าทุกคนขนาดนั้นก็ได้แต่อันนี้อย่างที่บอกเพราะการกระทำของปู่ในอดีตเนี่ยเลยทำให้เขาถูกตาหน้าว่าขายชาติตระกูลเลยไม่อยากให้ใครรู้เรื่องไม่มีการแจ้งทางการและแน่นอนการทำพามโยนั้นนอกจากเรื่องคติชนความเชื่อแล้วทางกฎหมายก็ต้องจัดการด้วยเขามีขั้นตอนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายซึ่งผมขอละไว้และกันเดี๋ยวยาวก็ทุกคนจะเห็นนะครับว่าการทำพามโยหรือการดูแลหลุมบรรพบุรุษสักคนเนี่ยขั้นตอนเยอะแยะมากไหนจะค่าใช้จ่ายอีกบางครอบครัวก็พามโยขึ้นมาเผาเลยเก็บเป็นเท่ากระดูกแทนเพราะดูแลง่ายกว่าบางคนก็จะมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นภาระต่อครอบครัวหรือตระกูลที่เหลืออยู่อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองคนเนาะทีนี้มาดูเอลิเมนต์เล็กๆเอาข้าวเหนียวก่อนเราจะเห็นตอนที่ทำพามโยทุกคนจะเอาข้าวเหนียวมาเคลื่องใส่ตัวก่อนที่จะลงไปในหลุมตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันคือข้าวเหนียวเนาะเพราะเห็นเม็ดมันใหญ่มากเป็นขาวๆนึกว่าเอาเกลือมาปาซึ่งความเชื่อของเกลือนี่ก็มีแต่อันนี้เป็นข้าวเหนียวในเกาหลีเม็ดข้าวเขาจะไม่เหมือนกับบ้านเราข้าวเจ้ามันจะสีใสๆโปร่งๆส่วนข้าวเหนียวจะออกขาวๆขุ่นๆซึ่งเม็ดทั้ง2อย่างเนี่ยเป็นแบบป่องๆใหญ่ๆไม่เหมือนของเราที่เล็กกว่าเนาะก็จะมีความเชื่อว่าสื่อถึงความบริสุทธิ์มีความศักดิ์สิทธิ์สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้บางพิธีกรรมก็
จะมีการเอาไปผสมกับเกลือแล้วทีนี้เลือดม้าล่ะในทางความเชื่อจะเชื่อว่าพวกผีวิญญาณร้ายสิ่งลี้ลับเนี่ยเป็นธาตุหยินส่วนม้าจะสื่อถึงแสงสว่างพลังอันพุ่งพล่านถือเป็นธาตุหยางเพราะฉะนั้นเลยสามารถส่งผลกระทบต่อพวกผีวิญญาณหรือปีศาจได้สมัยก่อนเขามีการกินเลือดม้าสดๆด้วยนะเพราะเชื่อว่าบำรุงกำลังทำให้ร่างกายแข็งแรงคือในหนังเราจะเห็นว่าซีนที่ทั้ง4คนเนี่ยเอาโลงของซามูไรขึ้นมาที่วัดโพกุกฮาวาริมได้เอาข้าวเหนียวมาโรยปิดแล้วก็เอาเลือดม้ามาป้ายเป็นอาณาเขตซึ่งมันได้ผลปีศาจซามูไรไม่รู้จะออกทางไหนก็เลยพุ่งขึ้นหลังคาวัดไปเลยไหนจะตอนท้ายที่สาดเลือดม้าใส่อีกถึงจะไม่ได้ฆ่ามันตายได้แต่ก็เจ็บหนักอยู่คราวนี้เรามาย้อนกลับไปในซีนต้นเรื่องกันหน่อยตอนที่ฮาวาริมกับบงกิวมาที่ LA เจอเด็กน้อยจากนั้นเธอก็ผิวปากมองไปที่เด็กคนนั้นตามคติชนวิทยาแล้วเนี่ยวิธีการนี้มีอยู่จริงตามวิธีของมูซกอินคนทั่วไปในเกาหลีเชื่อว่าการผิวปากเนี่ยถือเป็นข้อห้ามหนึ่งเพราะจะเรียกวิญญาณมาหาได้แต่กับมูซกอินหรือร่างทรงเขาจะใช้การผิวปากเป็นการสื่อสัมผัสกับวิญญาณและตอนที่ฮาวาริมเอามือจับขมับมันก็เป็นเหมือนการเพ่งสมาธิตัดขาดจากโลกภายนอกเพื่อสัมผัสกับโลกของจิตวิญญาณมันจะมีคำเรียกว่ายองชินเป็นการคัดแยกผ่านเสียงของโลกวิญญาณในหนังเราจะเห็นนะครับว่าพอเธอทำปุ๊บฮาวาริมก็จะได้ยินเสียงเด็กน้อยร้องขึ้นมาบวกกับเสียงแทรกที่เป็นเสียงร้องแปลกๆซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในพาร์ทสตอรี่ไลน์มันเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงร้องของจิ้งจอกรอบๆหลุมศพนั่นแหละทีนี้พอทุกคนออกไปบงกิวก็เอาเหมือนถุงกระสอบเล็กๆมาวางบนอกแล้วก็สวดคาถาแล้วฮาวาริมก็ดูรูม่านตาของเด็กอันนี้ถือเป็นวิธีการหนึ่งของมูซกอินจริงๆในถุงกระสอบเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ถั่วแดงกับเกลือเพราะเชื่อว่าจะเป็นเกราะป้องกันวิญญาณร้ายได้ชั่วคราวและการดูม่านตานั้นก็มีอยู่จริงเป็นการดูเพื่อวินิจฉัยว่าสรุปแล้วเป็นโรคปกติหรือว่าเป็นโรคที่เกิดจากวิญญาณกันแน่เขาบอกว่าถ้าเกิดจากวิญญาณเนี่ยบางทีตาของเด็กคนนั้นจะไร้แววบางเคสก็มีเงาสะท้อนในดวงตาแปลกๆอะไรแบบนั้นไปซึ่งในหนังให้เราเห็นตาเด็กไม่กี่วิแต่ดูไปเนี่ยจะเห็นว่าตาของน้องนั้นดำสนิทไม่มีแววต่างจากตาของฮาวาริมในเฟรมถัดมาที่แววชัดมากคือในทางวิทยาศาสตร์ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ที่มันจะดำสนิทเพราะน้องหลับอยู่แล้วก็มีเงาจากมือบางแสงอีกบวกกับเพิ่งเปิดตาได้ไม่กี่วิก็สามารถเป็นไปได้แต่ในทางความเชื่อนั้นอันนี้ก็ถือเป็นการคอนเฟิร์มอย่างหนึ่งว่าเด็กคนนี้เนี่ยกำลังถูกวิญญาณตามรังควานจากนั้นเธอก็หันไปถามถึงพ่อกับปู่ของเด็กซึ่งมีอาการแบบเดียวกันไปที่บ้านก็เห็นกือริมจาหรือเงาประหลาดนั่นก็ยิ่งทำให้ฮวาริมมั่นใจว่ามันคือยศบารัมทีนี้มาถึงอีกซีนหนึ่งที่คนสงสัยผมเองก็สงสัยว่ามันคืออะไรตอนดูหนังก็งงๆทำอะไรกันวะคือซีนที่3พี่น้องเล่นโทเกบีวิธีการนี้จะเรียกว่ายองกัมโนรีซึ่งยองกัมเป็นชื่อเรียกของโทเกบีในเกาะเชจูโทเกบีคือยักษ์ในตามความเชื่อเกาหลีแต่ที่เกาะเชจูเนี่ยเขาเรียกยองกัมเป็นฉบับที่ยกย่องแล้วก็ยกระดับโทเกบีขึ้นมาอารมณ์แบบเรียกด้วยความเคารพเพราะเขาถือว่าเป็นเทพแต่ยังมีนิสัยที่เหมือนมนุษย์อยู่ชอบเที่ยวเล่นกินเหล้าเมาไปเรื่อยถ้ากลับไหว้เลี้ยงต้อนรับดีๆเนี่ยเขาเชื่อว่ายองกัมจะทำให้คนผู้นั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยทีนี้ยองกัมโนรีในพิธีครุฑล่ะเขาทำเพื่อการรักษาโรคที่เกิดจากวิญญาณก็จะมีการตั้งโต๊ะอาหารมีเหล้าเต็มไปหมดของที่ยองกัมชอบกินอ่ะอย่างซีนนี้ในหนังก็คือมีอาหารวางไว้แบบนี้อันพิธีจริงเนี่ยเขาจะมีการเล่นดนตรีบรรเลงมีการตีกลองใส่หน้ากากร้องเพลงกันแล้วก็มีการมาชวนคุยพูดหยอกล้อกันชอบไปที่ไหนชอบกินอะไรคือชวนคุยชวนเล่นชวนกินไปเรื่อยเหมือนเป็นการหลอกล่อให้ยองกัมตนนั้นออกจากร่างและเจ้าของร่างก็จะหายป่วยอันนี้พิธีหลักๆจริงๆแล้วเขามีหลากหลายมากก็ต่างกันไปตามแต่ละภูมิภาคในเกาหลีซึ่งในหนังได้มีการดัดแปลงแต่ที่เหมือนกันก็คือจะเป็นการชวนพูดคุยหยอกล้อเพื่อหลอกล่อให้สิ่งที่อยู่ในร่างบงกิวเนี่ยทายข้อมูลออกมาแต่ผิดคาดไปหน่อยเพราะไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่วิญญาณลูกสมุนทั่วไปแต่เป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของปีศาจซามูไรที่เสมือนเป็นทาสรับใช้คอยยึดร่างบงกิวเอาไว้จริงๆธีมหลักของหนังเรื่องนี้ก็คือไอ้ตัวที่ถูกปักไว้ในหลุมนี่แหละถ้ามองดูมันก็เปรียบเสมือนบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ญี่ปุ่นทำเอาไว้กับเกาหลีซึ่งคนเกาหลีแน่นอนรุ่นเก่าอินมากหรือแม้แต่คนรุ่นใหม่บางคนที่ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ก็คงอินไม่มากก็น้อยหนังเรื่องนี้มันก็เป็นเหมือนการขุดเอาบาดแผลพวกนั้นขึ้นมาเพื่อปลดล็อกความเจ็บปวดในใจของผู้คนซึ่งแน่นอนไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนถึงความเจ็บปวดเหล่านี้จะเบาบางลงแต่มันไม่เคยหายไปแบบ 100% เห็นได้จากตัวละครของฮาวาริมที่ยังคงเห็นเงาของอสูรร้ายจากอดีตยองกึนที่ยังคงรู้สึกบางอย่างกับการจัดการพิธีศพซังดอกที่แผลจากอสูรตัวนั้นยังคงมีเลือดซึมอยู่หรือแม้แต่บงกิวที่แน่นอนการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังมันก็ยังส่งผลกระทบต่อร่างกายแม้ตอนจบเราจะเห็นเขาดูปกติก็ตามแล้วผมก็รู้สึกว่าเขาอาจจะมีหนังที่เป็นภาคแยกภาคต่อไม่ก็หยิบเอามาทำเรื่องราวเมนคาแรคเตอร์4คนนี้ก็ได้เพราะกระแสดีมากอีกอย่างในเอ็กซูมาเนี่ยตอนที่ปีศาจซามูไรกลายเป็นลูกไฟลอยไปลอยมาเราจะเห็นภาพแฟลชแบ็กบางอย่างของฮาวาริมยองกึนแล้วก็ซังดอกที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสื่อถึงอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรแต่ฮาวาริมแน่ๆ
แล้วว่าเป็นอดีตของเธอสมัยที่ยังเป็นเหมือนผู้ช่วยของอาจารย์เธออยู่เราจะเห็นว่าฮาวาริมเนี่ยยืนช่วยอาจารย์ปราบผีญี่ปุ่นที่มีหัวเป็นไม้กวาดบวกกับคำพูดของพี่สาวในโรงพยาบาลที่พอรู้ว่าเป็นผีญี่ปุ่นก็ไม่เอาด้วยทันทีบอกว่าเห็นแล้วนี่ที่ญี่ปุ่นว่ามันเป็นยังไงถึงไม่เกี่ยวแต่เข้าไปใกล้ก็ตายหมดผมก็เลยคิดว่าก่อนหน้านี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์ของทั้งหมดที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะสร้างภาคต่อหรือภาคแยกอะไรไหมสรุปแล้วจากที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังทั้งหมด Exhuma เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรวมบริบททางประวัติศาสตร์ตำนานคติชนความเชื่อต่างๆเข้ามาไว้ในหนังซึ่งผมชอบที่ประโยคพูดแค่ประโยคเดียวไม่กี่คำเนี่ยมันสามารถสะท้อนขุดคุยไปถึงสิ่งเหล่านั้นได้อย่างประโยคของปีศาจซามูไรที่บอกว่าถูกตัดหัวที่เซกิงาฮาระอะไรแบบเนี้ยคือเรียกได้ว่าเป็นหนังที่เหมาะกับการเอามาเรียนรู้ต่อมากๆแต่ถ้าใครไม่ชอบแนวนี้ก็อาจจะเบือนหน้าหนีได้เลยคือผมเองดูครั้งแรกก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่คือเข้าใจระดับนึงแค่ที่หนังบอกเราเนี่ยแหละแต่ไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์หมุดเหล็กหมุดเหล็กอะไรไม่รู้เรื่องเลยไม่ค่อยเก็ตพอตอนนี้รู้ทุกเรื่องแล้วก็แบบสนุกดีว่ะได้อ่านประวัติศาสตร์ด้วยและอย่างที่บอกผมไม่ได้หยิบทุกเอลิเมนต์มาพูดทั้งหมดเพราะมันเยอะมากเจาะละเอียดขนาดนั้นไม่ไหวจริงๆแค่นี้ก็ลากเลื่อนแล้วก็ถ้าใครอยากแชร์อะไรมากกว่านี้คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วความโกรธแค้นและการยึดติดอยู่กับอดีตถ้าไม่ได้รับการชำระล้างมันก็จะกลายเป็นเหมือนหมุดเหล็กที่ปักตรึงอยู่ในใจเราตลอดไปก็สำหรับการวิเคราะห์ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาเจาะลึกภาพยนตร์ซีรีส์อนิเมะหรือเนื้อหาเกมไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย